begun by Senator Fulbright shining sun. Respect and peace we proudly sow. Through knowledge shared, new futures grow. Together still through time and space, we build a kinder, wiser place. Connecting people near and far, inspiring dreams for who we are. From every field, in every role, the Fulbright flame lights every soul. Connecting people, inspiring the future. Connecting people, enabling the future. Connecting people, inspiring the future. Connecting people, enabling the future. Across the seas we build a way, connecting people to light the day. Best and brightest in our stride, with shared dreams we won't divide. Caring, sharing, we unite, shaping the future forever bright. Tie into us hand in hand, together we will make a stand. Positive energy and leadership in our veins, through grants we break the old remains. Intercultural ties that hold so true, a bond eternal between me and you. Caring, sharing, we unite, shaping the future forever bright. Tying to us hand in hand, together we will make a stand. Sustainable roots grow deep in the ground. In harmony, our voices sound. Through every culture, every face, we find our purpose and embrace. Caring, sharing, we unite, shaping the future forever bright. Tying to us hand in hand, together we will make a stand.
Good afternoon, everyone. We will start this event in next 5 minutes. So, if you want to go to the restroom, it's over there. Here, there are 5 minutes left. So, feel free. Thank you. The holds so true, a bond eternal between me and you. Carry, sharing, we unite, shaping the future forever bright. High and generous, hand in hand, together we will make a stand. Positive energy and leadership in our veins. Through grants we break the old remains. Intercultural ties that hold so true, a bond eternal between me and you. Sustainable roots grow deep in the ground, in harmony our voices sound. Through every culture, every face, we find our purpose and embrace. Carry, sharing, we unite, shaping the future forever bright. Hand in hand, together we will make a stand. From mountains high to ocean wide, we come with hearts and hopes inside. Different paths, yet side by side, we learn, we grow, we turn the tide. In every voice, in every land, we reach with open hearts and hands. With culture shared and mindset free, we shape a world in unity. Connecting people near and far, inspiring dreams for who we are. From every field and every role, the Fulbright flame lights every soul. Our family's strong, both old and new, with stories bright and visions true. We carry on the dream begun by Senator Fulbright, shining sun. Respect and peace, we proudly sow. Through knowledge shared, the futures grow. Together still, through time and space, we build a kinder, wiser place. Connecting people near and far, inspiring dreams for who we are. From every field and every role, the Fulbright flame lights every soul. Connecting people near and far, inspiring dreams for who we are. From every field, in every role, the Fulbright flame lights every soul. A family strong, both old and new, a story
inspiring dreams for who we are. Ooh, ooh, ooh. From mountains high to ocean wide, we come with hearts and hopes inside. Different paths yet side by side. We learn, we grow, we turn the tide. In every voice, in every lip, we reach with open hearts and hands. With culture shared and minds set free, we shape a His Excellency Mr. Wishawat Israpakdi, Vice Minister for Foreign Affairs and Chairman of the Fulbright Thailand's Board of Directors, Ms. Deborah McLean, Public Affairs Officer at U.S. Embassy Bangkok, Fulbright Thailand Board Directors and Representative of Ambassador Sean K. O'Neill, Honorary Chairman of the Fulbright Thailand's Board of Directors, Ms. Hataya Kuskun, Director General of the Department of the American and South Pacific Affairs, Ministry of Foreign Affairs and Fulbright Thailand Board Directors, Fulbright Thailand family and friends, distinguished guests, ladies and gentlemen, good afternoon everyone. Briefly introduce myself. I am Supawit Tangpanithandi, a Fulbrighter from the TGS 2027 cohort. As the newest addition to our Fulbright family, it's an absolute honor to serve as your MC today. So, welcome to the 2026 Fulbright Dialogue, a flagship event marking two important milestones, the 80th anniversary of the Fulbright program and the 250th anniversary of the United States. Today's dialogue is titled Fueling the Future, Energy Security in the Age of AI. Over the next 2 hours, we will hear from government leaders, industry experts, and Fulbright alumni as they explore how we can ensure reliable and sustainable energy in a rapidly changing world shaped by artificial intelligence. This event is made possible through the partnership of the Ministry of Foreign Affairs of Thailand, the U.S. Embassy Bangkok, and the Thailand United States Educational Foundation or USAF. Before we begin, please note that this session is being broadcast live to the public, so we kindly ask all guests to keep their mobile phones in silent mode. And now, it is my pleasure to invite our distinguished speakers to the podium for the opening remarks. Please join me in welcoming Ms. Hataya Kuskun, Director General of the Department of American and South Pacific Affairs, Ministry of Foreign Affairs and Fulbright Thailand Board Directors, on her opening remarks. The stage is yours. Good afternoon. Excellency Mr. Wishawat Israpakdi, Vice Minister for Foreign Affairs and Chairman of the Board of the Thailand United States Educational Foundation. Mr. Dr. Punpat Lee Sombat Phaiboon, our distinguished keynote speaker. Ms. Deborah McLean, Public Affairs Officer, U.S. Embassy. Honorable board members of Fulbright Thailand, Fulbright scholars and alumni, distinguished guests, ladies and gentlemen, it is my great pleasure to welcome you to the Ministry of Foreign Affairs for the 2026 Fulbright Dialogue, jointly organized by the Ministry of Foreign Affairs of Thailand and the U.S. Embassy in Bangkok and the Thailand United States Educational Foundation or TUSEF. This year, we mark 80 years of the Fulbright program and 250 years of American independence, two milestones that celebrate the power of ideas and the freedom to pursue them. For 8 decades, Fulbright has enabled ideas to travel across borders, discipline, and generations.
In Thailand, 2Self has sustained that mission, serving as an enduring bridge between our two countries, transforming academic exchange into lasting impact. This spirit brings us to today's theme, Fueling the Future, Energy Security in the Age of AI. AI has become synonymous with the future. Everywhere we turn, we hear how AI is transforming the way we live and work. We often speak of the energy required to power AI, yet we sometimes overlook a simple truth that AI may run on energy, but real progress runs on ideas, and ideas become more powerful when they're shared and nurtured through collaboration. Today's dialogue reflects precisely that reality. Energy security in the age of AI demands perspective spanning multiple domains, from policy to sustainability, engineering, climate finance, and beyond. At the same time, AI can also be part of the solution, helping us better forecast energy demand, optimize power systems, and build more resilient energy networks. As demand for computing power continues to grow, the race to power the future also calls for an open dialogue and a willingness to explore the full range of energy solutions. Recent developments in the Middle East serve as a timely reminder that energy security is ultimately about human security, affecting our livelihoods and the resilience of our society. Distinguished guests, ladies and gentlemen, for Thailand and the United States, our partnership has always been powered by people and ideas. As we celebrate the Fulbright at 80 and Freedom 250, the question is not only how we will power the technologies of tomorrow, but what ideas and partnerships will power the future we seek to build together. Thank you. Thank you, Director General Hataya, for those insightful remarks. Next, it is my great honor to welcome His Excellency Mr. Wishawat Isarapakdi, Vice Minister for Foreign Affairs and Chairman of Fulbright Thailand Board, please. Dr. Poonpat Lee Sombat Phaiboon, Secretary General of the Office of the Energy Regulatory Commission, our esteemed keynote speaker, Mrs. Hattaya Kusakun, Director General of the Department of American and South Pacific Affairs, Ministry of Foreign Affairs, Mrs. Deborah McLean, Public Affairs Officer of the U.S. Embassy, honorable board members of Fulbright Thailand, my dear fellow Fulbrighters and panelists, distinguished guests, ladies and gentlemen. It is my distinct honor and great pleasure to welcome you to the 2026 Fulbright Dialogue on the theme, Fueling the Future, Energy Security in the Age of AI, held here in the Ministry of Foreign Affairs. This event has been organized as part of the celebrations of the 80th anniversary of the Fulbright program and the 250th anniversary of American independence. I would like to extend an especially warm welcome to all our distinguished guests, many of whom are joining us today from diverse professional backgrounds. Yet they share one common goal: a brighter, more resilient, and more sustainable future. In the present era, we have witnessed the rapid evolution of artificial intelligence with a mixture of wonder and at times disquiet. AI has transformed the very way we create, innovate, and solve problems. What once required tremendous effort can now be generated in a blink of an eye, and the potential of breakthroughs in science and medicine has never been greater with the integration of AI. Yet with advancing technology comes an ever-growing demand for energy and resources,
as much of the electricity powering AI infrastructure continues to come from fossil fuels. The upward trajectory of electricity consumption raises a pressing concern that we may be racing towards an energy crisis, one that could disrupt our transition to renewable energy. These growing challenges underscore the need to rethink our approach to energy and resource security, and to examine how AI can be part of the solution rather than simply another source of demand. In recognition of this, Fulbright Thailand is organizing today's dialogue on how AI is reshaping our lives. How do we harness this momentum while upholding our commitment to energy security? In light of this, it is truly a privilege to have experts from across a number of disciplines joining us today. Their insights remind us that no single sector or profession can address these challenges alone. It is my hope that this dialogue will inspire new ideas, partnerships, and solutions that contribute to the sustainable development and responsible advancement of technology. The world may be changing rapidly, but with great minds and dedicated efforts, I am confident that together we can rise to this challenge and turn it into an opportunity. We are, after all, in this together. Distinguished guests, ladies and gentlemen, on behalf of all the members of the TUSEF board, I would like to extend my heartfelt gratitude to each and everyone who has contributed to the success of this program. My colleagues at the Ministry of Foreign Affairs, our partners in the U.S. Embassy, all the dedicated TUSEF staff, both past and present, our distinguished speakers and moderator, and of course, our proud community of Fulbright alumni. Thank you all for being part of this important conversation. Your presence, insights, and continued commitment to addressing global challenges embody the enduring spirit of the Fulbright program. I thank you very much. Thank you, Your Excellency, for your continued leadership and support of the Fulbright Partnership. And the last one of the remark, please join me in welcoming Ms. Deborah McLean, Public Affairs Officer at the U.S. Embassy, Bangkok, and TUSEF Board Director. The podium is yours. Sawadee. As usual, I'm always following behind His Excellency, and I usually am prone to say what he said. But this time I will say, all protocols observed, if you will be so kind. On behalf of the U.S. Embassy, Bangkok, thank you for joining us for this important conversation where AI and energy security meet. This year is particularly meaningful, as we've already heard, but for 8 decades, the Fulbright program has brought people together across borders and disciplines with the belief education and international exchange better help us understand one another while making and tackling challenges no country can address alone. Today's conversation will help us address that conversation in the energy security in the age of AI world. Around the world, energy systems are undergoing profound transformation. Demand for energy is rising, driven not only by economic growth and urbanization, but also by the extraordinary expansion of digital technologies and artificial intelligence. AI is changing the way we work, the way we live, the way we communicate. AI, simply put, is changing everything. But AI itself depends on something fundamental: energy. Data centers, computing infrastructure, advanced manufacturing, transportation, and increasingly electrified economies all require reliable and affordable power. At the same time, the energy sector is being transformed by technology. AI and data analytics are helping us forecast demand, optimize electricity grids, improve efficiency, integrate renewable energy, and potentially make energy systems more resilient and responsive.
This creates both tremendous opportunity and difficult questions. How do we ensure energy remains reliable, affordable, secure, and sustainable as demand continues to grow? How can governments, businesses, universities, and communities work together to modernize energy infrastructure while managing new risks and uncertainties? And how can Thailand and the United States learn from one another and work together to build energy systems capable of supporting innovation and economic growth while strengthening long-term resilience? These are not questions for engineers or policymakers alone. They require economists, scientists, technologists, entrepreneurs, social scientists, educators, many others to form part of the conversations, including all of us in this room. That is why I'm especially pleased today's program brings together such a diverse community. I will simply add by saying this. The Fulbright experience is not simply about exchanging knowledge. It is about building relationships, challenging assumptions, learning from different perspectives, and creating networks that continue long after a fellowship ends. Today, we have an opportunity to do exactly that. As we celebrate America's 250th birthday and 80 years of Fulbright, let's also look forward to the next generation of energy systems, technologies, researchers, policymakers, and leaders. Let's ask not only what the future of energy looks like, but what kind of future we want to build together, and how Thailand, the United States, and our wider international community will do so. Today's conversations are going to be forward-looking and ambitious. More importantly, I hope they are sparking new ideas, new collaborations, and perhaps new partnerships that extend well beyond this room and even well beyond Fulbright. Thank you for being part of this Fulbright Dialogue and for contributing your expertise, your questions, and your vision. Sawadee-ka. Thank you, Ms. McLean, for your remarks and for the U.S. Embassy continual partnership and support. Please remain on. Please remain on stage at a single blue dot sign. You did tell me that too. It's fine, it's fine. So we will take a brief moment of a group photo. May I invite His Excellency Mr. Wishawat, Director General Hattaya, two SAFE Board members, Dr. Vipat Fulbright Thailand Executive Directors, and also our speakers and moderator to join His Excellency Wishapat on the stage for the photo, please. It's fine. We now move to the heart of today's dialogue. It is my pleasure to introduce our keynote speaker who will address Fueling the Future, Energy Security, Policy, and Global System.
Please join me in welcoming Dr. Poonpat Lee Sombat Phaiboon, Secretary General of the Office of Energy Regulatory Commission. For a brief information, Dr. Poonpat is Secretary General of Thailand's Office of Energy Regulatory Commission, or ERC, with nearly 3 decades of experience in the energy sector. He had played a key role in advancing Thailand's energy security, sustainability, regional power trade, and regulatory development, including leadership roles in Asian and Asia-Pacific energy platform. He holds a master's degree from the London School of Economics and a PhD in economics from George Washington University, and currently serves as an ERRA Presidium member for 2026 to 2028. So the stage is yours, please. His Excellency, Mr. Vishawat Israpakdi, the Vice Minister for Foreign Affairs and the Chairman of the Fulbright Thailand Board of the Director, Ms. Deborah McLean, Public Affairs Counselors representing the U.S. Ambassador to Thailand, Ms. Hattaya Kuskun, Director General, Department of American and South Pacific Affairs, Ministry of Foreign Affairs, and Ms. Chaitai Upakarniti Kaset, Director General, Department of Information, and members of the Fulbright of Thailand Board of Directors, distinguished delegates, ladies and gentlemen. It is a great honor for me to be here today at the Ministry of Foreign Affairs to join the 2026 Fulbright Dialogue and to speak under the theme Fueling the Future, the Energy Security, Policy and Global Systems. This is a timely and important conversation as we mark America's 250 years and independence and 8 decades of the Fulbright program. We are reminded that anniversaries are not only the occasion for commemoration, they are also the moments to renew our shared moment and cooperation and learnings and responsible and the leadership in a changing world. Today, the spirit of Fulbright brings us together and asks us to consider how common challenge can be addressed through the knowledge, dialogue, and trust. Such challenge today is energy, a subject that is no longer about the energy by itself. It is about the security. It is about the economic competitiveness. It is about the technology. And ultimately, it is about the future of our societies. Let me begin by a simple proposition. The world is entering an age in which the energy security can no longer be separated from the nation's security, economic security, digital security, and technological competitiveness. And I do believe that this is especially important in the year 2026. For decades, we thought about the energy security in relatively simple terms. Do we have enough energy? Can we keep the lights on? Can we secure the sufficient fuel at an affordable price? But the world has become much more complicated. We have experienced a pandemic that disrupted the global supply chains, a war in Europe that fundamentally reshaped the global gas and energy markets, growing strategic competition among the major powers, trade restriction and competition over critical minerals, extreme weather,
and climate-related disruptions, and more recently, severe geopolitical tensions in the Middle East that have once again reminded us how vulnerable global energy systems can be. The latest development in the 2026 make this very clear. Disruptions to LNG flows through the Strait of Hormuz has temporarily affected almost one-fifth of the global LNG supply and creating significant volatility in the Asian and European gas markets. At the same time, electricity demand is accelerating. The IEA now expects the global electricity demand to grow by around 3.6% in year 2026 and about 3.8% in the year 2027, driven not only by the traditional economic growth, but increasingly by the data centers, artificial intelligence, electric vehicles, cooling, and advanced manufacturing. So we are facing two forces at the same time. One, the world is becoming more uncertain, and the world is becoming more electricity intensive. This is the paradox of our time. I believe we are witnessing the convergence of the two extraordinary transformations. The first is the AI revolution, and the second is the energy transition. For years, we treated the digital transformation and energy transition as two separate conversations. I don't think we can do that anymore because AI needs energy, and energy system increasingly needs AI in return. AI requires enormous amounts of electricity to power the data centers. But AI can also help us to forecast demand, optimize grids, predict the renewable energy generations, and manage the storage, and detect the failures and improve the energy efficiency. So the relationship is becoming circular. AI is becoming a major driver of electricity demand, while the energy systems are increasingly become dependent on intelligence. This is what I call the great convergence, the convergence of the energy, intelligence, and infrastructure. And this convergence is changing the competitive landscape of the global economy. For much of the industrial era, energy was primarily viewed as a cost. Today, for many industries, electricity is becoming a strategic asset. Think about the semiconductor factory, a hyperscaler data center, and advanced manufacturing facilities, and AI company. They don't simply ask how much does the electricity cost. They increasingly ask, is the electricity reliable? Is it clean? Can I secure it for the long term? And can I connect to the grid? This changes the nature of competition between the countries. Countries will not compete only through tax incentive and cheap labor anymore. They will increasingly compete through reliable power, clean power, digital infrastructure, skilled labor, capital,
and trusted institutions. This is why I believe energy policy is becoming industrial policy and energy security is becoming economic competitiveness. This brings me to a framework that I have developing as we think about the future of energy regulation in Thailand. I call it Energy Security 3.0, which is the first time that I announced to the public. Energy Security 1.0 was about the security of supply. Do we have enough energy? Or do we have enough generation? Or do we have enough fuel for power generation? The primary objective is to keep the lights on and the world become more and more connected and more volatile. When renewables grows, digitalization accelerated and geopolitical risk increased. So energy security 2.0 becomes security of the system. Not only do we have enough electricity, but can the system withstand with the shock? Can it withstand with the field disruption, extreme weather, and infrastructure failures, and cyber attacks? This is about resilience. But I believe we are now entering the third era, energy security 3.0. The question is no longer simply, can we keep the system running? It is, can we keep the nation ready? Ready for the AI, ready for electrification, ready for the climate change, and ready for geopolitical disruptions, and ready for the new business models, and ready for the technological that we may not be even be able to predict today. And that requires us to think about the energy security in 6 dimensions. The first dimension is physical security. Can our grids, generation, transmissions, disruption, storage, and interconnection support the economy for tomorrow? This is no longer simply about adding the megawatts. It is about building an AI-ready, flexible, and resilient energy infrastructure. The second dimension is about fuel security. Can we withstand the disruption to any single source or geography? The lesson from the recent LNG market volatility is clear. Diversification is not inefficiency. Diversification is insurance. We need a balanced portfolio and technologies, including gas, renewable, storage, and other emerging technologies. The third dimension is about the cyber security. As the grid become more digital, energy securities become cyber security. A cyber attack on a power system can become an economic and national security event. So cybersecurity is no longer an IT issue. It is an energy security issue. The fourth dimension is about the market security. Can investor and consumer trust the rules? Can the new business models emerge? And can we accommodate the direct PPA, demand response, aggregators, flexibility markets, and other innovations? A secure energy system needs not only secure infrastructure, it needs secure and predictable institutions. And the fifth dimension is about the data security. The energy system is becoming a data system.
smart meters, digital grids, distributed energy resources, AI forecasting, consumer data, and carbon data. The challenge is how do we unlock the value of the data without compromising the privacy, security of the public trust. And last but not least, the last pillar is the trust security, which is my favorite one. Perhaps it is the most important layer. Trust become an event because even the most advanced technology cannot transform a society if people do not trust the system. Investor needs confidence. Consumer needs fairness. Business needs predictability. And government needs legitimacy. So I increasingly see trust as a form of the infrastructure. It may not be visible like a transmission line, but without it, the system cannot move forward. And this brings me to the role of the regulators. If the energy system is changing, regulations must change with it. In Energy Security 1.0, regulator was primarily as a guardian. Our job was to ensure reliability, safety, and compliance. In Energy Security 2.0, we become system guardians. We had to think about the resilience, interconnections, and field security, and increasingly, cybersecurity. But in Energy Security 3.0, I believe the regulator must become something more, not less regulation, but smarter regulation. Not simply a controller, but be a trusted system architect. The question changed from, can we allow this, to how can we design the rules so that this can happen safely, fairly, and sustainably. Let me give you a practical example. Imagine a global data center company wants to invest in Thailand. A traditional regulator might ask, do we have a regulation that allows this? A future-oriented regulator should ask, what kind of regulatory framework would allow this investment to happen without transferring unreasonable costs or risk to other consumers? And that may require the grid connection standards, the system impact assessment, and appropriate cost allocation. Regulator is not choosing the winner. Regulator is designing the playing field. That is what I mean by moving from the controller to be the enabler, and more precisely, by controlling activities to designing the system. And this transform is not only about risk, it is about the opportunity. Every disruption creates the new markets, and we are seeing the emergence of what I would call the new energy economy. And there will be a new business around, for example, grid intelligence, energy storage, the virtual power plants, demand response, energy aggregation, the carbon management, and digital twins, and so far and so on. Because the future of customer may not buy the solar panel. What they want to buy is the reliable, clean, intelligent, and flexible energy as a service. This is where I can see enormous opportunities for Thailand. And we do not have to be the largest producers of every technology. We can compete by building one of the most attractive ecosystems for energy-intensive and technology-driven industry.
There is, however, a critical challenge when technology is moving faster than institutions. AI can evolve in months, infrastructure can take some years, but regulation may take even longer. And this has created what we call the institutional speed gap. If regulation moves too slow, the innovation will leave. But if regulation moves too quickly, without understanding the risk, the public trust will suffer. So our task is not simply to regulate faster, but it is to become more adaptive. This means the regulatory sandbox, pilot projects, and scenario planning is needed. We do not know everything yet, but we know how to learn safely. I believe this is one of the most important characteristics of a future regulator. For Thailand, I believe we have a unique opportunity. Our question should not simply be how much more electricity do we need. Our strategic question should be what kind of energy system does Thailand need to become a competitive economy in the age of AI. This means that we need to think beyond the generation. Thailand does not need to copy another countries in energy model. We should learn from the world, but we have to design for our own, for Thailand, because our geography is different, our industry structure is different, and also our consumer profile is different. Learn globally and design locally, that should be our approach for the energy transition. There's one final dimension that I believe we must not forget. Energy transition is not only a technological transition, it is a social transition. We can build the solar farms, we can build the batteries, we can build the smart grids. But if the household cannot afford for the energy, if the small business cannot compete, and if communities feel excluded, and if the people believe that the benefits go to a few people while the costs are shared by everyone, then the transition will lose the legitimacy. So we need to balance in this sense. In conclusion, let me close by one thought. For much of our human history, energy was the fuel of economic growth. In 20th century, energy security means the securing the fuel for the power and for the industry. But in the 21st century, the challenge is different. We are entering a world where the energy powers the AI, and the AI transforms the energy, and geopolitics reshapes the energy markets, and climate change reshapes the infrastructure, and trust determines where the societies can move forward together. So perhaps the questions we should ask is no longer how much the energy will we need, but what kind of energy system do we need to build for the future that we want? For Thailand, my answer is clear. We need an energy system that is secure, affordable, clean, flexible, intelligent, and be trusted. And we need the institutions that are willing to evolve with it. And I believe this is the responsibility of the regulators, policymakers, business, researchers, and international partners. All of us have to work together. And under the Fulbright tradition, which is built us on the exactly idea when the knowledge has crossed the border and the dialogue creates the understanding, and that collaborates can turn the shared challenges
into the shared opportunities. So let us not simply prepare for the future. Let us decide it together. Thank you very much. Thank you, Dr. Poonpat, for that insightful and thought-provoking address on energy policy and the rapidly changing demands on the AI-driven world. I have a lot of questions, but we now have 10 minutes for questions from the audience. If you have a question, please raise your hand and our team will bring a microphone to you. Also, please state your name and affiliation before asking your question. So please. Okay, let me first. I'm interested about cybersecurity in terms of energy security. It's my first time to hear that cybersecurity is not only for IT management, but it's also energy system security that we have to control some trust and also some cyber that we will not want them to be attacked. Can you explain more about this part? Thank you. That is a good question. First of all, I think that when the energy infrastructure is more connected between the producers and consumers, so we can see that every detail of the single data dot is connected and millions of data dots can be transferred in a second. So that means if this can be attacked by the cybersecurity, this can be the case that we will lose the data to a group of some people who might misuse this kind of data in terms of like they can steal this data for their own interest, or even they can hijack the national security in terms of withhold the infrastructure for the whole nation. This is quite a serious future issue that we need to help address this issue together and trying to see the way to protect this. Because when we more advanced and more well connected, this will also open the door for the people who might not be this manner and they might come to attack us easier as well. Thank you, Rishman. Really clear about the answer. Any questions from the audience? Okay, 3 of them. So you go first. สวัสดีค่ะขอบคุณมากค่ะดิฉันชื่อเจนนี่ริโกค่ะเป็นผู้ช่วยทูตฝ่ายวัฒนธรรมและการศึกษาในสถานทูตสหรัฐอเมริกาค่ะ I will ask my question in English because myภาษา Thai is not that good. Thank you so much for the conversation. I'm particularly interested in what you said about trust security. For you, how do we measure that level of trust? What does success look like when we develop trust security? And I'm also interested to know how you support institutions to be future ready. When you talked about the 3.0 to have a regulatory framework that is ready for the future, institutions are not always good at that. How do we encourage it? Thank you, Ka. Thank you. I think this is your ภาษา Thai is very good now. I think for trust, as this is the infrastructure that is invisible, we can only perceive it by somehow like the feeling that we can perceive from the public. For example, we can measure this in terms of by the popularity. For example, like the government, do you think the people can trust the government or not? You can check it from the rating from time to time. But in terms of the government agencies or the institutions, this is more permanent, and this is something that has to build up the trust from day by day. And this trust can come from one of the things that they have to perform and do the service to the people, to the societies. Most of the times, people feel only the agencies or the institutions that can offer them the short-term benefits.
But the long-term benefit is something very hard and very difficult to transfer and to explain to the people. For example, if I ask the people in general, what do you need for your first priority? The quick answer from them is they want the cheap energy. They want to get the gasoline price to be lower. They want to get the lower price for the electricity. But this is not the way that the regulator can do. The regulator has to balance between our short-term interest, short-term national interest, and the long-term national interest. Because at some point in time, when you sacrifice something for today, there might be something that you have to pay back in the future as well. So this is the things that very difficult to balance and very difficult to establish the touch from time to time. And so that's why when we think about the trust, I think the first thing we think about the transparency. You have to show the people that your agencies do everything for the national interest. And the second thing, you have to show to the people and the society that what they have to do is not for any interest for a particular group. They do for the long term, not only for this generation, but for the future generation as well. So that's why we need to make sure that as a regulator or as a policy makers, we have to think about this, not to sacrifice for today's interest, for the future interest. Very clear. For the next question, can it gonna be the second row over there that you raised your hand before? Or you can go first. Up, yep. Second row is. Thank you very much. My name is Kanyarat Nimtakun from Chulalongkorn University and from USAS program. Our question is about, as an Asian member, what is Thailand's role on the energy and how policy decision making can plan for the short and medium term about the uncertainty on energy in Thailand and in Asian countries? Thank you. Thank you. This is a good question and also related to the hot topic that we are discussing today. Thailand is the energy interdependent with our Asian nations. We cannot rely on ourselves in terms of the energies. Someone tried to say that if we want to measure the energy independence, that means we want to cut off all the energy imports from outside, which is impossible for Thailand. We need to use at least 60% of our energy imports for our energy consumption. So that's why I think in terms of the energy security, for short term, I think the way that we have done in the long term, thank you for our previous generation. They have set the solid foundation on this by building the groundwork for the energy interconnection, especially for the infrastructure. We have built the trust between Thailand and our neighboring countries. We have connected our infrastructure together. For example, we have the joint development area between Thailand and Malaysia. That means we can share the resources, the gas in the southern part of Thailand to propel the economic growth of our two countries. This is in the long term. But in the more longer term future, when the people also needs more clean energy, the way that we have to connect our energy infrastructure together in the future, we need to build more the power grids to connect between our power interconnections, because this is the way that we can reduce the reliance on the energy from outside, because as a country import, we are not sure that what will be look like in the future. And if we can rely on the source of energy that is quite more very convincing and very trusted, that is better than we can
going for far away and then trying to import it back. This is the way that we can help each other. And also in terms of the economic growth, by joining and by connecting the infrastructure together, it can help build the economic interconnection and also help to propel our economic development together. This is the way that I can think for the short term to medium term together. Thank you so much. Due to the limited of time, the next question will be the last one. So please. Okay, สวัสดีครับ Good afternoon, distinguished guests and everyone in this event. My name is Navitha Mitong from Kasetsat University, who is interested in the Fulbright Scholarship 2027. So in this section, I would like to know how can we balance AI-driven adaptability with preserving human judgment and trust, especially for the younger generation in the Thailand. ครับ I think that for the AI, I might not be the expert for the AI issue by itself, but for the AI related to energy, I might be able to answer this better. For AI, I think that to balance between using it and believing it, this is also the concerns on the data and also on the conduct that we have to use this AI for our future work. So I think the data privacy might be big issues at this moment that we have to think about how to make sure that the data will be used in a contained environment and not to leak it to some other environments which might be susceptible to the future attacks from the cybersecurity as well. So this is something that I think I can under for my best knowledge. Thank you. Thank you again, Dr. Poonpat, and let's give Dr. Poonpat another warm round of applause again. Thank you so much. For the next session is going to be discussed in Thai. So ต่อไปเราจะเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของงานนะครับ Fulbright Dialogue นะครับเป็นการแบ่งปันประสบการณ์แล้วก็มุมมองระหว่างชาว Fulbright จากหลากหลายสาขาที่เกี่ยวข้องกับพลังงานในหัวข้อ Fulbright Voice Energy Across Disciplines นะครับโดยจะดำเนินการเสวนาเป็นภาษาไทยนะครับผู้ดำเนินรายการในวันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากคุณสรวิทย์ อังสุธาน Outreach Coordinator และ Researcher นะครับจาก Climate Finance Network Thailand นะครับเป็นผู้ได้รับทุน Fulbright Thai Graduate Scholarship ประจำปี 2023 จาก Carnegie Mellon University นะครับสำหรับผู้เข้าร่วมเสวนาในวันนี้นะครับ1นะครับดร.จริยาบุตรเนตรวิศวกรวิชาชีพระดับชำนาญการพิเศษจากกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานกระทรวงพลังงานและเป็นผู้ได้รับทุน Fulbright US Asian Visiting Scholar นะครับปี 2023 เช่นเดียวกันณ University of North Carolina at Chapel Hill นะครับลำดับที่2นะครับจะเป็นคุณอาชาวินอรุณศรีนะครับ Senior Reservoir Engineer จาก PTT EP นะครับและเป็นผู้ได้รับทุน Fulbright Thai Graduate Scholarship ประจำปี 2012 นะครับณ University of Texas at Austin และสุดท้ายนะครับคุณณัฐธิดาตันเจริญAssociate Director นะครับ Climate Change and Sustainability Advisory นะครับจาก KPMG Thailand นะครับแล้วก็เป็นผู้ได้รับทุน Thai Graduate Scholarship ประจำปี 2023 ณ Columbia University ขอเชิญครับ ครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับก็เซสชันนี้เราจะสบายๆกันนิดนึงนะครับก็เดี๋ยววันนี้เรามาชวนครอบครัว Fulbright ของเรานะครับจริงๆมีหลากหลายปีแล้วก็จริงๆก็ชื่อเซสชันเรานะครับชื่อ Fulbright Voices No Energy Across Disciplines นะครับก็จริงๆมี3คนตรงนี้นะครับเป็น Engineer เนาะแล้วก็อีกคนหนึ่งเป็น Economist แต่ว่าแต่ละคนก็คือขับเคลื่อนในด้านของตัวเองกันอยู่นะครับตอนนี้ก็คือเหมือนไบทำติงแตงนะครับแล้วก็ตัวพี่อ้อเองก็จะอยู่ภาคที่ดูเรื่องนโยบายต่างๆนะครับพี่นิวก็คือเป็นเทคนิคอลแล้วก็ในส่วนของพี่มิวก็จะอยู่เรื่องทำคอนซัลท์อยู่นะครับก็จริงๆวันนี้ก็คือเราอยากมาชวนคุยกันเรื่องพลังงานนี่แหละครับแต่ว่าอาจจะมีแต่เรื่อง AI ด้วยนะครับจากที่ทางดร.ภูลพัฒน์พูดมาแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราด้วยความที่แต่ละท่านเนี่ยทำงานขับเคลื่อนกันคนละฝั่งเราจะแบ่งห้องทั้งเป็น3ห้องครับ
เราจะมีห้องที่คิดเรื่องแผนเรื่องขับเคลื่อนต่างๆห้องที่2เนี่ยเราจะดูเรื่องเทคนิคนิดนึงว่าจริงๆแล้วเหมือนกับจุดที่เป็นตัวสร้างพลังงานเลยเนี่ยคือห้องนั้นเนี่ยมีการพูดคุยอะไรกันยังไงบ้างแล้วส่วนพี่มิวในฐานะคอนซัลท์เราก็จะคุยกันเรื่องภาคที่เกี่ยวกับprivate sector เนาะแล้วก็การตัดสินใจต่างๆของบริษัทจดทะเบียนนะครับผมก็เดี๋ยวยังไงไบร์ทขออนุญาตเป็นพี่ๆทุกคนแนะนำตัวก่อนเลยก็ได้ครับแล้วก็ชื่ออะไรปกติวันนี้สวมหมวกเป็นอะไรแล้วก็อาจจะบอกก็ได้ครับว่า affiliate กับ Fulbright ในปีไหนโปรแกรมอะไรครับผมงั้นเดี๋ยวไบร์ทเริ่มก็เป็นผมไบร์ทนะครับสรวิทย์อังสุธานครับผมก็ปัจจุบันเป็น outreach coordinator แล้วก็ researcher อยู่ที่ think tank ชื่อ climate finance network Thailand ครับผมก็ทำงานเรื่องการเปลี่ยนผ่านเรื่องภาวะโลกรวนนะครับผ่านด้านมุมมองการเงินครับผมแล้วก็มีทำเรื่อง energy transition บ้างครับผมค่ะสวัสดีค่ะชื่อจริยาบุตรเนตรนะคะชื่ออ้อนะคะเป็น Fulbrighter นะคะปี 2023 ค่ะได้ทุนไปทำรีเสิร์ชระยะสั้นนะคะที่ University of North Carolina Chapel Hill นะคะก็เป็นในเรื่องของการถอดบทเรียนรู้ lesson learn นะคะจากนโยบายพลังงานทดแทนสหรัฐอเมริกาค่ะกับประเทศไทยในสโคปของพลังงานแสงอาทิตย์และพลังงานลมค่ะปัจจุบันก็อยู่ในภารกิจของกรมนะคะกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานค่ะก็ขับเคลื่อนการเพิ่มสัดส่วนพลังงานทดแทนเข้าไปในสู่ระบบอะค่ะครับสวัสดีครับผมนิวอัชวินครับเป็นนักเรียนทุน Fulbright ตั้งแต่รุ่นปี 2012 ชื่อทุนอาจจะแปลกกว่าคนอื่นนิดนึงเป็นรุ่น Limited Edition ครับปัจจุบันเปลี่ยนเป็น TTS แล้วนะครับก็ในปัจจุบันนี้ก็ไปเรียนที่ University of Texas Austin ในด้าน Petroleum Engineering นะครับปัจจุบันก็กลับมาทำงานอยู่กับทางปตท.สผ.ครับเป็นผู้จัดการโครงการวิศวกรรมแผนกวิศวกรรมแหล่งปิโตรเลียมนะครับโครงการบงกฎครับก็จริงๆต้องบอกว่าหมวกใบแรกเนี่ยก็คือเป็นผู้รับผิดชอบในส่วนของ Energy Security โดยตรงนะครับเป็นคนที่ช่วยดูแลการผลิตการจัดหาก๊าซจากอ่าวไทยในส่วนหนึ่งเป็นฟันเฟืองเล็กๆที่ช่วยในตรงนี้ครับแต่อีกหมวกอีกใบหนึ่งแล้วกันผมก็เป็นผู้บริโภคด้วยเหมือนกันก็ต้องใช้ไฟเติมน้ำมันเหมือนกับทุกคนครับก็อาจจะมองการใช้พลังงานอันเนี้ยในมุมของผู้ผลิตอย่างเดียวไม่ได้ก็ต้องเป็นหมวกของผู้บริโภคด้วยเหมือนกันครับเชิญพี่มิวครับผมสวัสดีค่ะชื่อมิวค่ะก็เป็นนักเรียนทุน TGS ปี 2023 นะคะไปเรียนด้าน Sustainability Management ที่ Columbia University นะคะปัจจุบันกลับไทยมาดำรงตำแหน่ง Associate Director ที่บริษัท KPMG Thailand นะคะโดยService ที่ดูเนี่ยจะดูในเรื่องของ Climate Change and Sustainability นะคะก็คือไม่ได้ดูแค่ด้านที่เป็น Environment แต่ดูด้านที่เป็นพวก Social and Governance ด้วยซึ่งปัจจุบันเนี่ยเวลาทำงานเราก็จะเซิร์ฟในส่วนของภาคธุรกิจที่เป็นภาคเอกชนนะคะก็คือบริษัทในตลาดหลักทรัพย์แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยได้มีการทำงานร่วมกับ NGO ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ United Nations นะคะร่วมกันขับเคลื่อนในโครงการต่างๆไม่ว่าจะเป็นการ study เพื่อดูThailand Emission Trading Scheme หรือพวก Green Industry Transition หรือแม้กระทั่งว่างานใน Southeast Asia ไม่ว่าจะเป็นงาน Environment Social Risk and Impact Assessment นะคะก็ถ้าจะดูหมวกแรกเนี่ยก็คือมิวก็มองว่าพี่ๆเนี่ยอาจจะช่วยขับเคลื่อนในด้านประเทศเนาะแต่ว่าส่วนตัวเราเนี่ยในฐานะที่ทำงานกับภาคเอกชนเนี่ยเราช่วยขับเคลื่อนในด้านของเศรษฐกิจนะคะว่าเขาสามารถที่จะตอบรับหรือว่า pressure ของเขาเนี่ยพยายามจะช่วยกำหนดทิศทางของประเทศได้ยังไงแล้วก็ถ้าอีกหมวกนึงเนี่ยอาจจะมองว่าเป็นคนที่คุ้นชินกับภาคที่เป็นพลังงานหรือ oil and gas มาตั้งแต่เด็กเพราะจริงๆตอนช่วงมัธยมเนี่ยก็เคยได้ทุนไปเรียนที่อเมริกาโดยคนที่เป็นสปอนเซอร์เนี่ยก็เป็น American Oil and Gas Company นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งแต่เกิดจนถึงทุกวันนี้ก็เห็นคุณพ่อทำงานด้านนี้มาโดยตลอดจนรีไทร์ค่ะครับผมก็วันนี้เราได้รู้จักกันไปแล้วนะครับหมวกทองแต่ละท่านมีพี่อ้อนะครับแล้วก็พี่นิวแล้วก็พี่มิวนะครับเรามีนิวกับมิวนะครับวันนี้ก็อาจจะเวลาฟังอาจจะมีงงๆกันนิดหนึ่งใช่ครับก็เมื่อกี้จริงๆดร.ภูนพัฒน์มีพูดเรื่อง learn globally แล้วก็ design locally เนาะอันนี้ก็คือเป็นแต่ละคนนะครับที่อาจจะออกไปเรียนกันมาแล้วก็ตอนนี้กำลังถอดบทเรียนกับสิ่งที่ตัวเองได้ร่ำเรียนกันมาเนาะเพื่อที่จะมาใช้ในเซกเตอร์ของตัวเองนะครับก็เดี๋ยวขออนุญาต
ถามคำถามพี่อ้อเลยดีกว่าครับผมก็อันนี้เป็นห้องแรกนะครับที่วันนี้เราจะเข้าไปสังเกตการณ์กันห้องนี้คือห้องที่เขียนแผนนะครับก็เดี๋ยวถามคำถามแรกพี่อ้อครับคือพี่อ้ออยู่ในจุดที่ต้องแปลงแนวโน้มพลังงานนะครับของทั้งโลกเนาะแล้วก็จริงๆมีดูเรื่องอาเซียนด้วยเนี่ยแบบให้กลายเป็นแผนพลังงานของประเทศแล้วก็ผมอยากให้พี่อ้อพาเข้าไปในห้องนั้นนิดนึงแล้วก็อยากรู้ว่าวันนี้โลกกับอาเซียนนะครับเทรนด์มันไปในทิศทางไหนแล้วก็คำตอบของไทยเราครับคืออะไรทั้งในแผนที่ใช้อยู่เนาะแล้วก็ในแผนที่อาจจะกำลังพัฒนาจะทำอยู่แล้วก็รอบนี้จริงๆแล้วรัฐกำลังพยายามทำอะไรครับผมค่ะก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านเลขานะคะเลขากกพนะคะที่ให้ภาพใหญ่ภาพรวมนะคะให้กับเราได้เข้าใจว่าวันนี้ค่ะระบบพลังงานนะคะมันจะก้าวไปสู่ยังไงบ้างซิสเต็มต้องการอะไรบ้างอะค่ะมันไม่ใช่แค่ในส่วนของการรองรับดีมานด์ที่เพิ่มขึ้นการ trust ในระบบหรือ security หรือความยืดหยุ่นต่างๆตัวนี้ค่ะเป็นปัจจัยขับเคลื่อนแล้วก็ในส่วนของ Age of Electricity นะคะเป็นยุคของไฟฟ้าจริงๆอนาคตทั้งในส่วนของทั่วโลกอะค่ะแล้วก็อาเซียนเนี่ยก็เป็นเทรนด์เดียวกันคือเราจะต้องมีแหล่งพลังงานที่รองรับการเติบโตของอุตสาหกรรมเหล่านี้ในอนาคตนะคะส่วนในบทบาทของอ้อนะคะในส่วนที่ได้มีโอกาสขับเคลื่อนพลังงานทดแทนเนี่ยในมุมหนึ่งก็คือเป็นหนึ่งใน transformation ที่เราจะเพิ่มสัดส่วนพลังงานทดแทนเข้าไปยังไงโดยเราจะมีมุมมองในการนำศักยภาพพลังงานทดแทนในประเทศเราอะค่ะนำมาใช้ให้ได้มากที่สุดเพิ่มสัดส่วนตรงนี้เข้าไปทำให้ประเทศเราอะค่ะมีความมั่นคงด้านพลังงานจากแหล่งพลังงานของตนเองนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพลังงานแสงอาทิตย์ชีวมวลก๊าซชีวภาพพลังงานขยะหรือพลังงานลมรวมถึงพลังงานที่จะเป็นเทคโนโลยีใหม่ๆทั้งในส่วนของไฮโดรเจนระบบกักเก็บระบบแบตเตอรี่พวกนี้จะมาพร้อมๆกันนะคะเพื่อสร้างสมดุลในการเปลี่ยนผ่านพลังงานให้กับประเทศนะคะครับผมก็จริงๆเราได้ฟังเนาะว่าแผนมันมีการที่จะได้นำตัว alternative energy นะครับเข้ามาเพื่อที่จะสร้างอีกมิติหนึ่งเนาะที่เราจะมาส่งตัว energy security หรือความมั่นคงในด้านพลังงานของเราจริงๆมีคุยกับพี่อ้อไว้ข้อหนึ่งครับในอีเมลที่แลกเปลี่ยนกันจริงๆเราไม่ได้เจอกันมาก่อนเลยนะครับแล้วก็แต่ว่าจริงๆเคยเห็นหน้าจริงๆTGS 23แล้วก็วันนั้นรับทุนพร้อมกันกับพี่อ้อกลายเป็นนั่งข้างๆกันพอดีแต่ว่าได้กลับมาคุยกันอีกรอบหนึ่งครับก็ตอนคุยกันในอีเมลครับแบบพี่อ้อพูดว่าช่องว่างที่เห็นที่ชัดนะครับคือมันคือช่องว่างตัวที่เอานโยบายเนาะไปปฏิบัติจริงคืออยากให้พี่อ้อเล่าให้ฟังนิดนึงครับว่าถ้าเห็นภาพเนี่ยแบบว่าผู้ที่เห็นภาพตรงนี้เนี่ยมันคืออะไรบ้างแล้วก็ช่องว่างที่อาจจะใหญ่ที่สุดที่เห็นที่เราสามารถ address ได้เนี่ยเป็นยังไงแล้วก็คิดว่าอะไรที่สามารถจะปิดช่องว่างนี้ได้ครับผมในเรื่องของช่องว่างระหว่างนโยบายและการปฏิบัตินะคะในมุมมองของอ้อเนี่ยอ้อมองว่าช่องว่างเนี้ยไม่น่าจะเป็นแกปแต่น่าจะเป็น challenge มันคือความท้าทายอะค่ะในการที่เราจะถ่ายทอด direction เชิงนโยบายที่ในช่วงแรกที่เราเข้าใจกันแล้วค่ะมันมีหลายมิติมากมีทั้ง infrastructure มีทั้งกฎหมายกฎระเบียบใช่ไหมคะโครงสร้างพื้นฐานการจัดสรรหาแหล่งเชื้อเพลิงรวมถึงการยอมรับในภาคประชาชนนะคะซึ่งในส่วนนี้จริงๆแล้วอะมันอาจจะเป็น challenge ที่เราจะต้องสร้างสมดุลให้มันเกิดขึ้นพร้อมรับความคิดเห็นนะคะแล้วเราก็พัฒนาแล้วก็ transition ไปด้วยกันเพราะจริงๆแล้วอะค่ะการ transition พลังงานทดแทนเนี่ยมันเป็นแผนระยะยาวเพราะฉะนั้นนะคะในแต่ละท่านในแต่ละเซกเตอร์ที่ได้รับผลกระทบในการเปลี่ยนผ่านในครั้งนี้ค่ะอาจจะมีมุมมองในแต่ละพาร์ทเนี่ยที่ส่งเสียงออกมาซึ่งภาครัฐเองก็น้อมรับในส่วนนี้แล้วเราก็นำมาปรับปรุงแล้วก็เป็นแผนนโยบายที่มีความเหมาะสมกับทุกบริบทอะค่ะครับผมก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วมันเป็น challenge นะว่าจะไม่ใช่แกปแล้วก็ตัวที่ใบชอบคำหนึ่งที่พี่อ้อพูดก็คือคำว่าสร้างสมดุลคือจริงๆแล้วมันเหมือนกับว่าเราอาจจะรู้โจทย์นะครับว่าแต่ละเหมือนมีเทคโนโลยีอะไรบ้างเนาะเหมือนเรารู้ว่า
โซลาร์แบตเตอรี่อาจจะถูกที่สุดหรือว่ามีเทคโนโลยีใหม่อะไรบ้างที่กำลังเกิดขึ้นบนโลกอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วเหมือนกับเราจะต้องเอาจุดเนี้ยมาสร้างสมดุลในประเทศของเราให้มันเหมาะสมด้วยแล้วนอกจากนี้ก็ยังพูดถึงตัวว่ามันไม่ใช่แค่เหมือนกับนักนโยบายอย่างเดียวที่จะออกตัวกฎหรืออะไรออกมาครับแต่มันคือการเป็นความคิดเห็นองค์รวมที่สุดท้ายแล้วเนี่ยหลายๆฝ่ายหลายๆอะไรได้แสดงความคิดเห็นเนาะแล้วก็สร้างตรงนี้ขึ้นมาอย่างแบบ holistically นะครับก็อันนี้ก็เป็นมุมของการพัฒนาในส่วนของนโยบายที่นำเรื่อง alternative energy ต่างๆมาใช้ครับผมจริงๆด้วยความที่ในห้องนี้ครับเรามีภาคเอกชนด้วยรวมถึงบนเวทีเนาะก็เลยอยากให้พี่อ้ออาจจะพูดนี้นะครับว่าถ้าสมมติว่าในฐานะที่ถ้ามองสวมหมวกเป็นรัฐนะครับแล้วรู้สึกว่าอยากให้เอกชนเข้ามาเหมือนกับว่าช่วยขยับอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นอะไรได้บ้างที่เหมือนกับว่าทางนั้นเองสามารถที่จะสร้างตัวพลวัตที่จะช่วยขับเคลื่อนได้ก็ในมุมมองของการพัฒนาพลังงานทดแทนนะคะมันก็จะมี3ภาคส่วนใหญ่ๆคือภาคส่วนของไฟฟ้าความร้อนและเชื้อเพลิงชีวภาพอะค่ะภาคของไฟฟ้าเนี่ยจะค่อนข้างชัดเจนและมีมาตรการส่งเสริมก็คือมาตรการรับซื้อทางไฟฟ้าส่วนในภาคความร้อนเนี่ยค่ะเรารู้สึกว่าภาคเอกชนนะคะก็จะเป็นผู้กลุ่มเป้าหมายหลักของเราซึ่งถ้าในกรณีที่กลุ่มอุตสาหกรรมอะค่ะเขามีเรื่องมาตรการทางการค้าที่เขาได้รับผลกระทบเนี่ยก็จะมีความสนใจในการที่จะเปลี่ยนผ่านพลังงานใช้ renewable energy มากขึ้นแต่ในอุตสาหกรรมบางประเภทที่อาจจะยังไม่ได้รับผลกระทบโดยตรงอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าอยากให้ในธุรกิจนั้นๆนะคะเปลี่ยนผ่านในเหมือนมีความสนใจที่จะปรับเปลี่ยนในการใช้ renew เข้ามาเพราะจริงๆอะค่ะคือการเปลี่ยนผ่านพลังงานที่จะส่งเป็นปัจจัยอย่างหนึ่งที่จะทำให้การเปลี่ยนผ่านพลังงานสำเร็จได้ง่ายก็คือเราต้องใช้ฟอสซิลให้น้อยลงด้วยในส่วนนี้ค่ะถ้าภาคเอกชนนะคะเหมือนมีความอยากพัฒนาองค์กรในเชิงยั่งยืนแล้วก็เอารีนิวมาใช้เยอะๆก็จะยิ่งดีค่ะครับผมอันนี้ก็จริงๆถ้าเป็นศัพท์ฝั่งเอกชนเขาจะเรียกว่า transitional risk ใช่ไหมครับที่เหมือนกับว่าจะมีตัวนโยบายต่างๆเนาะที่มาจากทางเหมือนต่างประเทศเพื่อที่จะเหมือนกับมีการกดดันทางด้านการค้าต่างๆเพื่อที่จะทำให้เราเหมือนกับช่วยเปลี่ยนผ่านพี่มิวมีอะไรอยากพูดไหมครับเห็นจับไมค์ยังไม่มีเนาะโอเคได้เลยเดี๋ยวเราจะไปฟังพี่มิวพูดตรงๆกันต่อนะครับก็อันนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับห้องแผนคร่าวๆเป็นภาพเดี๋ยวอาจจะไปถามต่อที่พี่นิวนะครับว่าสำหรับตัวห้องที่เราผลิตตัวอิเล็กตรอนเลยเนี่ยเนาะพลังงานแต่ละอย่างที่ขึ้นมาเนี่ยตัวแก๊สตัวอะไรเนี่ยมีมุมมองยังไงครับผมก็จริงๆสิ่งที่ใบชอบมากตอนคุยกับพี่นิวคือพี่นิวพูดว่าเหมือนเมื่อกี้ท่านดร.คุณพัฒน์จะพูดว่า energy security เรามี6ด้านเนาะแต่ว่าตอนที่คุยกับพี่นิวเนี่ยพี่นิวเฟรมไว้คร่าวๆเป็น3อย่างด้วยกันคือความมั่นคงในการจัดหาพลังงานเนี่ยมันคือความมั่นคงเรื่องพลังงานนะครับมีการจัดหาพลังงานราคาที่ประชาชนและเศรษฐกิจสามารถรับได้แล้วก็อีกเรื่องนึงเนี่ยคือความยั่งยืนให้มันไปพร้อมกันนะครับจริงๆรู้สึกว่าทั้ง3อย่างเนี่ยมันมีความเกี่ยวข้องกันอยู่แล้วมันมีความอาจจะต้องมีการเทรดออฟอะไรหลายอย่างเนาะก็เลยอยากถามว่าจริงๆแล้วครับพอมันเป็นเรื่อง3เรื่องเนี้ยที่มันต้องทำให้สมดุลเมื่อกี้ที่พี่อ้อพูดด้วยเราในมุมมองของตัวบริษัทสำรวจและผลิตปิโตรเลียมครับเราบาลานซ์จุดนี้ยังไงแล้วก็ปกติเราใช้อะไรบ้างมาเป็นเกณฑ์แล้วก็ใครเป็นคนตัดสินใจตรงนี้ครับครับก็ขอบคุณครับก็อย่างที่เรามาเมื่อสักครู่นะครับว่าอย่าง3 หลักสำคัญของที่ผมมองตอนแรกอาจจะไม่ได้ครอบคลุมเท่าทางที่ทางท่านเลขาได้กล่าวไปสักครู่นะครับแต่หลักๆที่ผมมองตอนแรกก็คือเรื่องsecurity ว่าเราจะหาพลังงานยังไงให้เพียงพอแล้วก็2 affordability ในราคาที่มันจับต้องได้นะครับยอมรับได้แล้วก็อีกมุมหนึ่งคือ sustainability ด้วยเราต้องมองถึงอนาคตทำยังไงให้มัน sustainable แล้วก็ไม่มีผลต่อ environmental impact น้อยลงนะครับก็จริงๆมันไม่สามารถมีคำตอบที่จะถูกทั้ง3ทางได้พร้อมๆกันนะครับในโลกของพลังงานและปิโตรเลียมเนี่ยเราต้องบริหารเทรดออฟอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับก็
ยกตัวอย่างง่ายๆอย่างเวลาอย่างฟิลที่ผมดูแลอยู่นี่นะครับก็อย่างฟิลปงกฎเนี่ยทุกวันนี้เราต้องพยายามเมนเทนแก๊สซัพพลายจากฟิลเนี่ยประมาณวันละ700 ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวันนะครับก็ในการจะทำแบบนี้เราต้องขุดหลุมผลิตในอ่าวเนี่ยปีหนึ่งไม่ต่ำกว่าเป็น100 หลุมครับหลุมหนึ่งใช้เงินลงทุนเนี่ยหลัก100 ล้านบาทต่อ1 หลุมก็เป็นเงินมหาศาลนะครับทีเนี้ยในการจะตัดสินใจทำอะไรแต่ละอย่างก็เลยอาจจะต้องมองภาพรวมในทุกๆประเด็นนะครับเช่นถ้าเราชะลอการลงทุนในวันนี้สุดท้ายมันก็จะมีผลต่อ supply พอมี supply shortage มันก็ไม่ตอบโจทย์ security ครับหรือว่าถ้าเรามอง supply security อย่างเดียวเราลงทุนไปเถอะ over invest มันก็อาจจะไม่ตอบโจทย์ affordability เหมือนกันครับแล้วก็ถ้าเรามองแต่จะผลิตอย่างเดียวเราไม่ได้มองถึงเรื่อง greenhouse gas emission ใดๆก็จะไม่ตอบโจทย์ sustainability เช่นกันครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วก็จะต้องมองถึงทั้ง3ส่วนในบริบทปัจจุบันตามข้อมูลที่เรามีในมือนะครับรวมไปถึงสภาพแวดล้อมและสภาพนโยบายปัจจุบันนะครับก็ตรงนี้มันก็เป็นโจทย์หนึ่งแล้วกันครับว่าเป็นสิ่งที่ทาง policy maker แล้วก็ industry ต้องทำงานร่วมกันตลอดเพื่อที่ไม่ใช่เพื่อให้การตัดสินใจเนี่ยมันไปตอบโจทย์ในภาพใหญ่ของประเทศที่เป็นจุดที่ optimize ที่สุดไม่ใช่ว่าต่างคนต่าง optimize ไปในทางของตัวเองนะครับประมาณนี้ครับครับก็เป็น 3 ด้านที่เราต้อง optimize ครับแล้วก็จริงๆพี่นิวพูดเหมือนมันเป็นสิ่งที่เราดูนโยบายมาด้วยแล้วก็ทำงานร่วมกันเนาะก็ตามที่พี่อ้อได้พูดแล้วก็จริงๆไว้มองว่ามันเหมือนที่พี่นิวมีสัญญาณว่ามันคือการมองไปทาง supply chain ว่าจริงๆแล้วคนที่ใช้ตัวธุรกิจด้วยมองยังไงเราต้องใช้เพิ่มอะไรแค่ไหนตัวฝั่งนโยบายวางอะไรมาแล้วสุดท้ายก็คือวางตรงนี้รวมกันเนาะครับผมเดี๋ยวถามคำถามที่2พี่นิวนะครับเป็นพี่นิวพูดว่าคำว่า transition นะครับไม่ใช่การเปลี่ยนเชื้อเพลิงแต่เป็นการออกแบบระบบใหม่ที่คืออยากชวนทางพี่นิวเล่าให้ฟังนิดนึงครับกับทางครอบครัวฟูลไบรท์ของพวกเราเนาะให้เห็นภาพว่าคือไม่ว่าจะเป็นเหมือนกับโครงการที่ทำอยู่ครับที่นำแท่นผลิตนำมาใช้ใหม่ต่างๆหรือโครงการ CCS ที่เราอาจจะได้ยินมากขึ้นนะครับCCS คือ Carbon Capture and Storage นะครับว่ามันต้องใช้อะไรบ้างถึงจะเกิดขึ้นได้จริงแล้วมีตรงไหนที่จริงๆเทคโนโลยีหรือว่าประเทศเราอาจจะยังไม่พร้อมนี่ครับขอบคุณครับถ้าในมุมมองenergy transition ส่วนใหญ่ที่คนเข้าใจนะครับเข้าใจว่าเราก็จะมองว่าเราพยายามจะเปลี่ยนจากใช้โมเลกุลแก๊สไปใช้อิเล็กตรอนเปลี่ยนไปใช้พลังงานไฟฟ้ามากขึ้นหรืออย่างนี้ซึ่งหรือ renewable เพิ่มขึ้นซึ่งเข้าใจว่าในทาง policy maker ทางพี่อ้อเนี่ยช่วยดูแลแผนตรงนี้อยู่แล้วที่เราพยายามจะเพิ่มการใช้ renewable มากขึ้นครับแต่ผมก็เลยอยากจะชวนมองคิดในอีกมุมหนึ่งแล้วกันว่าใน infrastructure ที่เรามีอยู่แล้วครับในปัจจุบันเราทำยังไงให้สามารถใช้งานได้คุ้มค่ามากขึ้นอีกหรือเปล่า efficient มากขึ้น green มากขึ้นนะครับเพื่อตอบโจทย์พลังงานภาพรวมรีดีไซน์ทั้งระบบในระหว่างที่เรากำลังรอการเปลี่ยนผ่านจาก renewable เข้ามาเติมตรงนี้ครับก็หนึ่งในตัวอย่างที่อาจจะยกตัวอย่างก็จะเป็นในเรื่องของการใช้นำตัวแท่นหลุมผลิตปิโตรเลียมนะครับกลับมา reuse ใหม่ครับก็ตอนนี้เป็นโปรเจกต์ที่ได้เริ่มดำเนินการแล้วนะครับก็คือจากแท่นที่ถ้าเราผลิตก๊าซออกมาหมดแล้วเนี่ยเราก็ไปตัดแล้วก็นำไปตั้งในที่ใหม่ครับเพื่อนำมาใช้ขุดเจาะผลิตแก๊สเพิ่มขึ้นครับก็ตรงนี้นอกจากจะตอบโจทย์ในมุมของต้นทุนครับมันทำให้เราลดค่าใช้จ่ายต่อ1แท่นลงได้เกือบ 50% นะครับแล้วก็ในมุมของ greenhouse gas ก็เหมือนกันครับการทำสิ่งนี้ทำให้เราลดemission ของ CO2 ได้กว่า 3,000 ตันต่อ1แท่นเพราะว่าเราไม่ต้องไปหาเหล็กใหม่มาสร้างตัวแท่นใหม่นะครับประกอบกับเราก็ประหยัดเงินที่เราจะต้องไปทำการรื้อถอนในแท่นเหล่านี้อีกครับก็เป็นส่วนหนึ่งที่น่าจะทำให้ระบบมัน efficient ขึ้นครับแล้วก็
ใช้พลังงานได้คุ้มค่ามากขึ้นครับครับก็อันนี้เราจะได้เห็นตัวของจริงๆการเหมือนกับแนวคิดอะไรที่จริงๆสามารถไปปรับตัวที่เหมือนเป็นสิ่งที่อาจจะมีอยู่หรือว่า optimize บางอย่างนะครับแล้วสุดท้ายก็ทำให้จริงๆมันเป็นการตัดสินใจที่อาจจะไม่ได้ยากเลยเพราะว่ามันแบบว่าทุกอย่างมันออกมาเหมือนกับคอสต่ำสุดแล้วก็เหมือนกับส่งผลกระทบน้อยสุดเนาะแต่ว่าจริงๆมันคือถ้าเราไม่ได้มองภาพรวมมันอาจจะยังไม่ได้เห็นว่ามันมี opportunity ต่างๆตรงนี้นะครับก็อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราจะเห็นมากขึ้นเนาะในภาคพลังงานด้วยการที่มีเทคโนโลยีใหม่ๆอะไรเข้ามาที่ทำให้สิ่งเหล่านี้เป็นไปได้ด้วยมีอย่างนะครับเมื่อกี้พี่อ้อพูดทิ้งท้ายไว้ว่าสุดท้ายแล้วตอนตัว transition นะครับมันก็จะมีในส่วนของการนำ alternative energy เนาะเข้ามาใช้ขึ้นอาจจะมีการใช้เรื่อง fossil fuel เนี่ยลดลงตรงนี้ครับคือด้วยความที่เหมือนกับทางพี่นิวทำบริษัทตัวก๊าซเนาะอยากถามว่าตัวในภาพเนี่ยครับที่เรามีการเหมือนกับเรารู้แล้วว่ามันมีแนวโน้มที่จะลดลงในอนาคตเนี่ยคือเราต้องทำยังไงกับระบบเราบ้างให้มันยืดหยุ่นหรือว่าทำยังไงให้เหมือนกับทรัพย์สินตัวที่เรามีเนี่ยครับมันไม่กลายเป็นทรัพย์สินสูญค่าเนาะ stranded asset อะไรเงี้ยในอนาคตใช่กับการที่อาจจะต้องปิดก๊าซลงลดเหมือนอาจจะมี capacity สูงมากตอนนี้แต่ว่าสุดท้ายแล้วเราอาจจะต้อง down capacity ตรงนี้ลงจากการผลิตไปเพิ่มตัว alternative energy อะไรเงี้ยครับก็ผมมองว่าจริงๆแล้วก๊าซอาจจะเป็นส่วนสำคัญของระบบพลังงานไปอีกสักระยะหนึ่งเพียงแต่ว่าเราอาจจะไม่ควรมองว่าเราจะต้องรักษาระดับการผลิตอยู่ที่ตรงนี้ไปตลอดก็อาจจะต้องมองก๊าซเป็นเมื่อบริบทมันเปลี่ยนไปเรามีพลังงานทดแทนเข้ามาเติมมากขึ้นก็อาจจะต้องมองก๊าซเป็นตัว flexibility ของระบบมากขึ้นว่าจะทำยังไงให้จากเป็น core player เนี่ยมาเป็นผู้คอยเสริมในวันที่ renewable มันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์เรื่อง reliability ได้ทั้งหมดก๊าซจะมาตอบโจทย์ยังไงให้ flexible ได้เพิ่มขึ้นตรงนี้ครับแล้วก็ในขณะเดียวกันนะก็เราอยู่เฉยไม่ได้เรามีเป้าหมายทางด้านGSG Net Zero นะครับก็เราก็ต้องช่วยกันเปลี่ยนผ่านในมุมนี้ด้วยอย่างก็มีโครงการอย่างอาทิตย์ CCS ครับที่เดี๋ยวน่าจะเริ่มดำเนินการภายในปี 2028 ที่ก็คือจะเป็นการนำตัวคาร์บอนไดออกไซด์ greenhouse gas ที่มันเป็น by product จากการผลิตเนี่ยครับแทนที่เราจะ release ออกสู่บรรยากาศเราก็พยายามจะเอาตรงนี้กลับไป reinject กลับไป storage ลงไปใต้ดินนะครับซึ่งดูเผินๆอาจจะเหมือนแค่เป็นโปรเจกต์เดียวแต่จริงๆต้องมองว่ามันเป็น pilot ระดับประเทศคือถ้าเกิดสำเร็จเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะเกิดสิ่งใหม่ขึ้นขยายไปสู่ CCS Hub ของ EEC อะไรเงี้ยครับทำให้ภาพรวมของอุตสาหกรรมทั้งประเทศเนี่ยมันสามารถกรีนขึ้นได้ด้วยอย่างนี้ครับครับผมก็เมื่อกี้เราก็คุยไปเนาะเรื่องตัวของการแม้กระทั่งว่าเรา rely on ก๊าซเยอะมากนะครับในประเทศของเราคือน่าจะประมาณ60เนาะใช่ไหมครับเปอร์เซ็นต์ประมาณสัก 60% แล้วก็นี่ก็คือเป็นบริษัทที่ผลิตก๊าซนะครับใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็ยังต้องมีมุมมองที่จะเหมือนเตรียมในการเปลี่ยนผ่านตรงนี้ด้วยเหมือนกันครับก็เห็นถึงจริงๆว่ามันก็ต้องเป็นความร่วมมือของในสิ่งที่แต่ละภาคส่วนก็พยายามทำในเรื่องของ energy transition แล้วก็จะส่งผลไปถึง energy security ที่เรากำลังพูดถึงกันนะครับจริงๆตอนคุยกับพี่นิวมีพูดเรื่องนอร์เวย์ด้วยอันนี้จริงๆอยากฟังพี่นิวเล่าเรื่องนอร์เวย์นิดหนึ่งว่าจริงๆแล้วเคสมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็รู้สึกว่าจริงๆมันปรับใช้หรือว่าอะไรกับประเทศไทยได้บ้างครับผมครับก็ที่ผมพูดถึงนอร์เวย์ขึ้นมาเนี่ยคือนอร์เวย์อาจจะเป็นหนึ่งประเทศที่น่าสนใจทุกท่านอาจจะทราบดีว่าทุกวันนี้นอร์เวย์พลังงานไฟฟ้าเกือบจะ 100% มาจาก renewable energy แต่ในอีกทางหนึ่งเนี่ยนอร์เวย์เช่นกันก็เป็นประเทศที่มีอุตสาหกรรมปิโตรเลียมที่ใหญ่ครับแล้วก็เป็นเรียกว่าเป็น top 10 exporter ของปิโตรเลียมเหมือนกันครับก็ทีนี้เราอาจจะไม่สามารถ copy โมเดลของทางนอร์เวย์มาใช้ได้
ทันทีหมายถึงว่าเราอาจจะไม่สามารถเปลี่ยนผ่านเป็น total renewable ได้ในทันทีทันใดนะครับเพราะว่าสภาพ geography ต่างกันจุดเริ่มต้นมาต่างกันเราทางนอร์เวย์เขาเริ่มใช้ hydropower เป็นส่วนใหญ่มาตั้งแต่แรกนานแล้วครับทำให้เขาสามารถไปถึงจุดนั้นได้เร็วกว่าเนาะแต่ว่าทำไมในณจุดที่เขาเปลี่ยนผ่านไปใช้ renewable แล้วเขาก็ยังมีการผลิตปิโตรเลียมต่อเนื่องแล้วก็นำรายได้จากตรงนั้นเนี่ยมาสร้างพัฒนา infrastructure ต่อยอดไปอะไรเนี้ยนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยจะชวนคิดว่าสุดท้ายเราอาจจะไม่ได้ต้อง copy Norway model แต่ว่าก็เป็น mindset ที่ว่าเราอาจจะลองคิดว่าณ resource ที่เรามี infrastructure ที่เราจะเลือกใช้ fuel แบบไหนในปัจจุบันนะครับให้ตอบโจทย์แล้ววางแผนไปในระยะยาวให้ flexible ที่สุดนะครับก็ในโลกที่ทำงานปิโตรเลียมมาก็ต้องบอกว่าสิ่งหนึ่งที่ได้เรียนรู้ก็คือเป็นเรื่องของ uncertainty ครับสิ่งที่เราคิดว่าถูกไม่เคยถูกเลยสัทีเดียวครับเพราะฉะนั้นในการวางแผนเราอาจจะต้องมองเผื่อไปในอนาคตในหลายๆ scenario แล้วก็วางแผนให้ flexible พอที่ในอนาคตจะยังปรับเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์โลกครับครับก็อันนี้จริงๆรู้สึกว่าจะคล้ายๆกับที่อาจจะเหมือนที่ดร.ภูลพัฒน์พูดด้วยว่าจริงๆแล้วเรื่องความมั่นคงทางพลังงานนะครับมันคือเหมือนกับเป็นเหมือนสร้างความแบบว่า competitive advantage ให้กับประเทศของเราเนาะซึ่งจริงๆก็อันนี้ก็เหมือนกับเป็นโมเดลหนึ่งที่อาจจะทำในจุดนั้นได้หรือว่าเราก็ต้องหาสมดุลในตัวของเรากันไปที่คุยนะครับเรื่องการเปลี่ยนผ่านนี้ห้องที่3ครับผมห้องสุดท้ายและเราอยู่กับห้องที่ตัดสินใจประชุมบอร์ดต่างๆนะครับก็วันนี้เราอยู่กับพี่มิวนะครับซึ่งก็เป็นคอนซัลท์ครับผมก็เดี๋ยวอยากให้พี่มิวเล่านิดนึงครับก็เหมือนพี่อ้อก็มีเล่ามาเรื่องแผนต่างๆเนาะพี่นิวเล่ามาละเรื่องเหมือนในฐานะของจริงๆทางพี่นิวก็เป็นบริษัทจดทะเบียนด้วยแล้วก็เป็นในส่วนของเทคนิคด้วยอย่างเงี้ยวันนี้สิ่งเหล่านี้เป็นโจทย์อะไรบ้างทั้งหมดเนี่ยครับสำหรับบริษัทต่างๆแล้วก็หน่วยงานกำกับกำหนดเนี่ยคือเขาบอกให้บริษัทเนี่ยจริงๆต้องทำอะไรบ้างแล้วก็การลงมือเปลี่ยนแปลงทั้งหลายครับคือบริษัททุกวันนี้เราต้องทำ disclosure เนาะเราต้องมีการทำ report มันแตกต่างกับที่เขาทำจริงๆยังไงบ้างครับโอเคอันนี้ขอตอบใน private sector เนาะคือเราจะเห็นว่าเริ่มมาตั้งแต่ระดับแบบ global regional แล้วก็เป็น Thailand แล้วก็มาเป็นผลิตพลังงานแล้วก็มาเป็นย่อยเป็น private sector ซึ่งอันนี้อาจจะเป็นภาษาที่หลายๆคนในห้องนี้อาจจะเข้าใจที่สุดนะคะก็มีว่าถามว่าทุกวันนี้เนี่ยอะไรมาอยู่ที่แบบบน desk for executive บ้างว่าขอเป็น3เรื่องแรกเนี่ยขอเป็นเรื่องของ regulatory pressure คือปัจจุบันค่ะด้วยความที่ด้าน climate ด้าน energy เนี่ยมันเข้ามามีเขาเรียกว่าส่งผลกระทบมากๆต่อการทำธุรกิจเพราะฉะนั้นเนี่ยปัจจุบันเนี่ย regulator ต่างๆได้มีการบังคับให้เปิดเผยข้อมูลนะคะซึ่งในส่วนล่าสุดเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ ISSB disclosure หรือว่า International Sustainability Standard Board ซึ่งอันนี้ในทางกลต.เขาได้มีการบังคับให้บริษัทที่จดทะเบียนเนี่ยจะต้องมีการเริ่มเปิดเผยหมายความว่าเอาข้อมูลปี 2027 ไปเปิดเผยในปี 2028 นะคะโดยที่จะทำเป็น phasing ตั้งแต่เป็นเซต50 เซต100 ไปเรื่อยๆนะคะทีนี้เนี่ยพอพูดอย่างเงี้ยเราอาจจะไม่เข้าใจว่าการเปิดเผยข้อมูลด้าน climate risk เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับอะไรกับ energy ขออนุญาตยกตัวอย่างอธิบายเป็น2เคสนะคะคือปัจจุบันเนี่ย climate risk เนี่ยมันแยกเป็น2ส่วนแรกเนี่ยคือ physical risk อันนี้ก็จะเป็นไม่ว่าจะเป็นพวกแบบ flooding นะคะเป็นพวกแบบว่า wildfire หรือว่าจะเป็นแบบพวกความร้อนต่างๆอย่างที่2เนี่ยซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับนี้มากก็คือเราเรียกว่า transition risk ความเสี่ยงของการเปลี่ยนผ่านไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพวกเทคโนโลยี CCS นะคะหรือว่าในส่วนที่เป็นพวกpolicy regulatory อย่างเช่นในส่วนของพวกcarbon tax ต่างๆนะคะเราถามว่าแล้วพวกนี้มันไปกระทบภาคธุรกิจยังไงถ้าเรามองใน physical risk นะคะอันนี้เป็นตัวอย่างจริงนะคะคือAmerican Host Family ที่มิวเคยไปอยู่ด้วยอะค่ะเขาซื้อเป็นบ้านพักตากอากาศไว้แถวๆนาปะวัลเล่แล้วเมื่อประมาณแบบ11-12 ปีที่แล้วเนี่ยมันเกิด wildfire ซึ่งตอนที่เขาซื้อบ้านเนี่ยเขาได้มีการซื้อประกันไว้พอบ้านเนี่ยมอดไปทั้งหลังก็คือทั้งเขาเนี่ยมอดหมดเลยสิ่งที่เขาได้คือเขาได้เงินชดเชยมาซึ่งเงินก้อนนั้นน่ะมากพอที่เขาจะไปซื้อบ้านเพิ่มอีก5 หลังได้ในแคริบเบียนนะคะ
ทีนี้ลอง imagine ว่าถ้าบนเขานั้นมีบ้าน500หลังแล้วทุกคนได้เงินที่เยอะมากบริษัทประกันเป็นยังไงแน่นอนว่าล้มละลายนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในฐานะนักลงทุนที่ไปลงทุนในบริษัทประกันเนี่ยก็คงจะไม่อยากจะลงทุนอีกต่อไปเพราะฉันเสียเงินไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นที่มาว่าบริษัทเนี่ยควรจะเปิดเผย climate risk ที่เกี่ยวข้องเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนักลงทุนก่อนที่เขาจะตัดสินใจเขาไม่ควรจะดูแค่ตามพวก financial statement เหมือนแต่ก่อนแหละต้องดูว่ามันมีความเสี่ยงอะไรเขาควรจะได้รับ information ทั้งหมดเขาจะได้ well informed ก่อนที่จะตัดสินใจนะคะทีนี้ถ้ามาดูในส่วนของ transition risk ซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับด้านนี้มากกว่าค่ะถามว่ามันเกี่ยวข้องยังไงสมมตินะคะประเทศไทยมีการบังคับใช้แล้ว under climate change act ว่าเราจะมีในส่วนของ carbon tax หมายความว่าธุรกิจอะไรก็ตามที่ carbon intensive energy intensive มากๆเนี่ยเขาจะต้องจ่ายภาษีในส่วนนี้ซึ่งมันเป็นมูลค่าที่เยอะมากๆมิวเคยทำให้ลูกค้ารายหนึ่งเนี่ยสุดท้ายเนี่ยมันจบที่เป็นพันล้านเป็นหมื่นล้านอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นสุดท้ายมันจะต้องมาหักออกจากพวกผลการดำเนินงานทำให้สุดท้ายแล้วเนี่ยกำไรเนี่ยผลประกอบการอาจจะเหลือน้อยมากเลยเป็นเหตุผลที่ว่าทางกลต.ได้มีการบังคับว่าต่อไปนี้เนี่ยบริษัทเนี่ยจะต้องเปิดเผยตรงนี้นะไม่ใช่แบบ investor หรือว่าอย่างเราที่ลงทุนในตลาดหลักทรัพย์หรืออะไรก็ตามลงทุนไปเยอะมากแต่ว่าเราไม่เคยรู้เลยว่ามีความเสี่ยงนี้อยู่จนสุดท้ายเนี่ยเราสูญเสียเงินนะคะอันนี้เป็นข้อแรก regulator 2เนี่ยเป็นในส่วน customer business partner ปัจจุบันเนี่ยโดยเฉพาะ exporter จากประเทศไทยค่ะเวลาเขาจะ export ของไปต่างประเทศโดยเฉพาะ EU เนี่ยเรา face regulatory ที่เยอะขึ้นนะคะเขามีการถามว่า product ชิ้นนี้เนี่ยมีคาร์บอนเท่าไหร่แล้วคุณมีแนวทางในการลดยังไงบ้างนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่มิวเรียนที่อเมริกาด้วยอย่างเช่นถ้าสมมติว่าเราจะทำให้บริษัทที่เป็นแบบพวก food and beverage เนี่ยเขาจะดูเรื่อง packaging ว่าถ้าเราจะใช้ด้วยสินค้าปริมาณ100มิลลิลิตรเนี่ยการใช้ขวดแก้วกับขวดที่เป็นแบบว่าเป็นแคนเป็นตินอย่างเงี้ยแบบไหนมันปล่อยคาร์บอนเยอะกว่าซึ่งอันเนี้ยก็เป็นเคสที่ประเทศไทยจริงๆเนี่ยเมื่อวานมีเพิ่งเข้าไปคุยกับลูกค้าเขาบอกว่าเขาเจอปัญหาในเรื่องของการทำแพคเกจิ้งในอเมริกาเองก็ดีแต่ละรัฐเนี่ยมีกฎที่ต่างกันในยุโรปก็ต่างกันแต่เขาเนี่ยต้องการที่จะพัฒนาแพคเกจที่มันปล่อยคาร์บอนก็คือใช้ energy ทุกอย่างรวมเนี่ยน้อยที่สุดมันควรจะทำยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมปัจจุบันเนี่ยภาค business เนี่ย exporter เนี่ยเจอปัญหาเยอะมากแล้วก็ในส่วนสุดท้ายนะคะก็จะเป็นในส่วนของ lender investor นะคะปัจจุบันประเทศไทยมีการทำในเรื่อง Thailand Taxonomy เนาะหมายความว่าอีกหน่อยเนี่ยบางบริษัทอาจจะไม่สามารถเข้าสู่เงินทุนได้ถ้าเขาไม่ปรับพฤติกรรมการทำธุรกิจนะคะแล้วก็จากการทำงานประสบการณ์ที่มิวได้ให้ความช่วยเหลือกับสถาบันการเงินหลายๆที่เนี่ยปัจจุบันเขามีการ adopt ในส่วนของ sustainable finance framework เข้ามาหมายความว่าถ้าบริษัทไหนที่เขามีการดำเนินงานด้าน ESG ด้าน climate ด้าน energy ที่ดีเนี่ยเขาจะได้ดอกเบี้ยที่ถูกกว่าซึ่งอันนี้ก็เป็นเคสจริงเหมือนกันเมื่อประมาณ3 วันที่แล้วก็คุยกับ CFO ที่บริษัทหนึ่งเนี่ยค่ะเขาก็บอกว่าการที่เขาจัดการเรื่อง energy management ได้ดีมากเนี่ยทำให้เขา eligible for sustainability linked loan หมายความว่าเขาสามารถเข้าสู่เงินลงทุนได้ด้วยดอกเบี้ยที่ถูกกว่าซึ่งเวลาที่เขากู้ทีเป็นหมื่นล้านเนี่ยแค่ 0.25% เนี่ยมัน make a difference แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือ3สิ่งที่ปัจจุบันในภาค private sector เนี่ยเขากำลังเผชิญค่ะครับผมก็จริงๆอยากสะท้อนมุมมองที่พี่มิวพูดคือเหมือนเราอาจจะพูดเรื่อง climate risk เนาะเราตีว่าเป็นความเสี่ยงเรามีทั้ง physical risk แล้วก็ตัว transitional risk นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วสุดท้ายเนี่ยพี่มิวก็ปิดท้ายเป็นอะไรที่เหมือนเป็นโอกาสเนาะคือการที่เราได้มองไปเหมือนถ้าเป็นบริษัทแล้วเราได้มองเรื่องการเตรียมพร้อมอะไรต่างๆแล้วเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยมันเป็นเหมือนโอกาสของเราเหมือนกันที่เราจะเข้าถึงแม้กระทั่งเป็นเรื่องการเงินเนาะหรือแม้กระทั่งลูกค้าที่อาจจะเหมือนกับลูกค้าที่เขามีข้อจำกัดอะไรเงี้ยเขาก็จะรู้สึกว่าเราเนี่ยเป็นตัวเลือกของเขาก็จริงๆคือมันเป็นทั้ง risk แล้วก็ opportunity นะครับแล้วก็จริงๆก็คือเป็นกลไกอย่างหนึ่งที่เราใช้ให้เหมือนกับตัว private sector เองเนาะแบบว่าเหมือนช่วยกันมาเหมือนดูเรื่องนี้นะครับก็จริงๆพี่มิวเห็นทั้งตัวรายงานนะครับอาจจะเป็นคนช่วยเขียนรายงานด้วยซ้ำในบางครั้งเนาะแล้วก็การตัดสินใจที่อยู่ข้างหลังการแบบว่าทำรายงานต่างๆครับจริงๆไม่อยากถามเรื่องระหว่างการเปลี่ยนเนาะจากเหมือนเลเซว่าคอมมิตเมนต์อะที่เราเขียนในรายงานกับการที่บริษัททำจริงๆอะตรงนั้นอะคืออะไรที่ทำให้เขาแบบเปลี่ยนตรงนั้นแล้วก็อะไรที่ทำให้เขาแบบได้เดินไปตามที่คอมมิตเมนต์จริงๆใช่จริงๆอันเนี้ยเป็นสิ่งที่แบบเข้าใจน่าจะเป็น struggle ของเขาเรียกว่าตลาดหลักทรัพย์ของประเทศไทยเลยคือทุกๆบริษัทเนี่ยสามารถจ้างคอนซัลท์มาเขียนรีพอร์ตมาตั้ง target มาคำนวณ emission ได้หมดแต่ไม่ใช่ทุกๆบริษัทที่จะสามารถ
reach เป้านั้นได้คือแบบ the harder question is how you actually achieve it เพราะว่าพอกรต.บังคับเนาะทุกคนจะต้องรีพอร์ตทุกคนต้องมี target ทุกคนต้องอย่างนู้นอย่างนี้เดี๋ยวแบงค์ไม่ให้เงินเดี๋ยวทุกคนจ้างคอนซัลท์จบแต่สิ่งที่ทุกคนไม่จ้างคอนซัลท์ต่อก็คือแล้วฉันจะ implement ยังไงซึ่งอันนั้นคือคำถามที่สำคัญกว่านะคะเพราะฉะนั้นรู้สึกว่าสิ่งที่แต่ว่าในประเทศไทยเนี่ยในช่วง8ปีที่ผ่านมาเราเห็น progress ที่ไปในทิศทางบวกที่ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะหลายๆบริษัทเนี่ยค่อนข้างที่จะทุ่มในการที่พยายามจะ meet target ให้ได้โดยเฉพาะบริษัทไทยใหญ่ๆที่อาจจะมีพวก operation อยู่ต่างประเทศด้วยเพราะอันนี้แน่นอนว่าได้รับ pressure จากต่างประเทศนะคะแต่สิ่งที่มิวเห็นชัดๆจากการทำงานเลยค่ะสิ่งที่ differentiate ระหว่าง leader กับ follower ในแง่ของการทำพวก implementation and execution เนาะคือบริษัทที่ senior management หรือว่า senior leadership เนี่ยเขามีการ integrate เรื่อง climate เรื่อง energy เข้าไปสู่แบบพวก investment decision เนี่ยอันนี้เนี่ยจะ reach target เร็วกว่านะคะแล้วก็ในส่วนที่2เนี่ยคือการ make decision เนี่ยมันshould embedded in พวกแบบinvestment ต่างๆด้วยอันนี้จะเห็นค่อนข้างชัดเจนหลายๆครั้งเนี่ยเราเห็นบริษัทตั้ง target แต่ว่าเวลาที่เขาจะตัดสินใจ take over อะไรก็ตามหรือว่าจะลงทุนปรับเปลี่ยนอะไรก็ตามเขาไม่เคยนึกถึงเรื่องนี้เลยเขารู้สึกว่าเอาที่แบบถูกสุดไว้ก่อนหรือว่าก็ทำมาแบบนี้ทำแค่นี้ก็พอแล้ว target ก็แค่เอาไปเปิดเผยในขณะที่บางบริษัทเนี่ยเขาทำจริงๆแล้วเขา realize จริงๆในแง่ของเรื่องแบบ efficiency ในเรื่องของ cost saving นะคะแล้วก็ในเรื่องของ market competitiveness อันนี้สำคัญมากๆเพราะว่าการที่เราจะขยายธุรกิจหรือว่าทำพวกธุรกิจกับทางทวีปอื่นเนี่ยการที่เรา comply หรือทำพวกนี้ดีเนี่ยมันเป็นการเพิ่มโอกาสเป็นตัวเลือกให้เขาเนี่ยมันเลือกเราในช่วงปีที่ผ่านมาก็เห็นลูกค้าหลายรายเนี่ยก็มีมาปรึกษาเหมือนกันว่าbusiness partner ไม่เลือกเขาต่อไปแล้วเพราะว่าไม่ได้มีการจัดการแบบนี้อย่างค่อนข้างที่จะเคร่งครัดนะคะก็เลยรู้สึกว่าคอสของการที่ไม่ take action เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะสูงกว่าคอสของการ take action เพราะสุดท้ายแล้วในการที่เราต้องเสียแบบ business deal ไปเนี่ยบางทีมัน takes years until you get it back ค่ะครับผมจริงๆถ้าเหมือนหลายๆคนในห้องนี้ครับอาจจะมาจากเหมือนกับฝั่งธุรกิจด้วยเนาะถ้ามองเป็นเหมือนกับฝั่งธุรกิจครับอยากรู้สึกว่าถ้ารู้เหมือนกับอาจจะยังไม่เคยได้ยินเรื่อง risk transitional เรื่อง energy อะไรมาก่อนถ้าสมมติว่าเป็นเหมือนกับต้องทำในไตรมาสนี้เนี่ยสิ่งแรกที่เหมือนกับพี่มิวอยากแนะนำให้ทุกคนได้เข้ามาดูแบบเริ่มต้นเลยเนี่ยเป็นอะไรบ้างครับ senior leadership buy in ค่ะคืออันนี้ต้องพูดเลยว่าถ้าสมมติว่าไม่มีเขาเรียกว่าดำริจากข้างบนเนี่ยมันไม่มีอะไรที่จะเกิดขึ้นเลยเพราะว่าหลายๆครั้งเนี่ยเวลาไปคุยกับบริษัทที่เป็นแบบไซส์เล็กกำลังจะเริ่มเข้า IPO หรืออะไรเงี้ยเขาก็จะรู้สึกว่ากว่าเขาจะปั้นธุรกิจมาได้แค่นี้มันก็ยากทำไมเขาจะต้องไปทำเรื่องนี้อีกอะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเขาเข้ามาในตลาดหลักทรัพย์แล้วเนี่ยสิ่งที่จะโดนอันดับแรกก็คือจะต้องมีการทำพวก56-1จะต้องมีการทำรีพอร์ตต่างๆซึ่งในหลายๆครั้งเนี่ยบริษัทก็จะแค่มันก็แค่รีพอร์ตไปจบโดยที่ไม่ได้ take action จริงๆนะคะแต่ว่าถามว่ามันเป็น first step ที่ดีไหมมันก็เป็น first step ที่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าบริษัทที่เป็นแบบไซส์ SME เล็กๆเนี่ยอยากจะเริ่มเนี่ยก็คืออันดับแรกคือต้องสามารถที่จะเกณฑ์ buy in จาก senior leadership ให้ได้ก่อนค่ะครับผมก็อันนี้เราก็ได้ฟังไปแล้วเนาะว่าจริงๆแล้วการขับเคลื่อนนะครับก็อาจจะต้องมาจาก Senior Leadership Buy-in แล้วก็จริงๆประเด็นที่น่าสนใจมากที่พี่มิวได้แตะไปก็คือจะเป็นเรื่องของว่าจุดที่ Cost of No Action นะครับจุดที่เราไม่ทำจริงๆแล้วมันอาจจะแพงกว่าจุดที่เราทำอะไรบางอย่างเนาะเพราะสุดท้ายแล้วเราอาจจะสูญเสียดีลหรือว่าเหมือนกับความ competitive ของธุรกิจเราไปนะครับก็ขอบคุณมากครับพี่มิวเดี๋ยวคำถามต่อไปครับผมจะเป็นคำถามที่เป็นคำถามทั้งฟลอร์แล้วเนาะก็ถามพี่ๆทั้ง3คนนะครับก็คือเมื่อกี้ครับท่านเลขานะครับมีพูดเรื่องตัว Data กับ Data Center กับ AI เนาะใบชอบมากตรงที่มีพูดคำว่าเราอยู่ในจุดที่เป็นชนกันพอดีของ Energy Transition กับ AI Revolution คือมันเลยทำให้เหมือนกับเราต้องเปลี่ยนผ่านพลังงานด้วยแล้วในอีกมุมหนึ่งคือพลังงานที่เราต้องใช้เนี่ยก็เยอะมากๆแล้วในฐานในบริษัทที่ทำเรื่อง AI กับ Data Center เองครับจริงๆก็คือมักจะเป็นบริษัทที่ข้ามชาติเนาะเขาจะมีตัวมุมมองของเรื่อง Energy ที่เขา require เป็นเหมือนกับตัว renewable หรือตัว Energy ที่มีความสะอาดมากขึ้นอย่างนี้ครับด้วยความที่ตอนนี้นะครับประเทศไทยกำลังพยายามดึงดูดการลงทุนที่จะสร้างความต้องการใช้ไฟฟ้าเนี่ยครับก้อนใหญ่มากๆโดยเฉพาะจากอย่างที่บอกไปนะครับจาก Data Center แล้วก็ AI เราก็ต้องควบคุมตัวค่าไฟเนี่ยไม่ให้สูงขึ้นด้วยครับอยากถามว่าเราสามารถทำทั้งหมดนี้ได้จริงครับแบบเราต้องเปลี่ยนผ่านด้วยแล้วในอีก
อีกแนวหนึ่งคือเราก็ต้องช่วยให้เหมือนกับทุกคนที่จ่ายค่าไฟในที่นี้เนาะเหมือนกับยังจ่ายค่าไฟในจุดที่สมเหตุสมผลอยู่อย่างเงี้ยครับก็ขอบคุณนะคะก็ฟังทั้งน้องวิวพูดก็คือเห็นภาพการขับเคลื่อนเรื่องการเป็นผ่านพลังงานนะคะทั้งในแหล่งของผู้ผลิตแล้วก็ภาคเอกชนนะคะทีนี้พอย้อนมาถึงเรื่อง AI อะค่ะอันนี้ก็ขออนุญาตสวมหมวกที่ตอบก็คือเป็นคนที่ติดตามการเปลี่ยนผ่านด้านพลังงานแล้วก็การรองรับเรื่องของ Data Center นะคะคือเราก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วถ้าเรามองภาพที่ประเทศกำลังจะไปและโลกกำลังจะไปอะค่ะเราเอาข้อกังวลที่มันเกิดขึ้นนะคะมาเป็นตัวการวางกลยุทธ์ในการเตรียมความพร้อมเช่นในส่วนของในเรื่องของแหล่งพลังงานเนี้ยค่ะเราก็นำประเด็นนี้เข้ามาวางแผนร่วมกันว่าการจัดหาพลังงานที่จะมารองรับในส่วนนั้นนะคะจะมาจากที่ไหนได้บ้างจะเป็นพลังงานสะอาดมาจากที่ไหนได้บ้างโดยการดึงศักยภาพของพลังงานทดแทนมาใช้ให้ได้มากที่สุดรวมถึงผลประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นกับประเทศนะคะเรื่องการพัฒนาทักษะแรงงานต่างๆนะคะซึ่งตรงนี้ก็เป็นประโยชน์มากๆในการที่เราเตรียมความพร้อมเพราะว่าเรามั่นใจว่าคือการที่นำพาประเทศไปการดึงดูดนักลงทุนนะคะมันก็เป็นการสร้างโอกาสและความสามารถในการแข่งขันของประเทศได้ด้วยอะค่ะครับผมอันนี้เหมือนที่ท่านเลขาพูด energy transition เนาะคือ social transitionสุดท้ายแล้วครับมันคือการที่เหมือนกับถ้าเรามีความพร้อมตัวเหมือนกับแรงงานในประเทศของเราเนาะมีเหมือนกับความเข้าใจในจุดนี้สุดท้ายแล้วมันก็เป็นเหมือนการเปลี่ยนผ่านที่แบบว่าสามารถไปต่อได้พี่มิวมีอะไรโอเคงั้นขออนุญาตต่อเลยนะอันนี้ขออนุญาตสวมหมวกแบบอีคอนกับบวกกับ business ละกันก็คือจริงๆตั้งแต่ปีที่แล้วที่มันจะมีข่าวเรื่องการลงทุนของต่างชาติเข้ามาในเรื่องของพวก AI data center เนาะต้องพูดว่ามีบริษัทเนี่ยหลากหลายทั้งบริษัทไทยบริษัทข้ามชาติที่อยู่ไทยเนี่ยติดต่อเข้ามาขอคุยเยอะมากส่วนใหญ่ก็จะเป็นถามในเทรนด์ว่ารู้ไหม PTP อันใหม่เป็นยังไงมันจะมีแบบว่า direct PPA พวกนี้ไหมคือหลายๆบริษัทเนี่ยเขา express ว่าตัวเขาเนี่ยพร้อมที่จะลงทุนในส่วนของพวก renewable energy นะคะถ้าสมมติว่าทุกอย่างเนี่ยมันสามารถที่จะปลดล็อกหรือว่าช่วยเอื้อให้เขาสามารถทำได้ส่วนตัวมิวมองถ้าในฐานะที่แบบจบอีคอนมามิวมองว่าการเข้ามาของเรื่อง data center เนี่ยเป็นเรื่องที่ดีแต่ว่าเราต้อง manage ให้ถูกต้องเพราะว่าเราก็จะเห็นว่าอย่างที่อเมริกาเนี่ยก็จะมีการตั้งของพวก data center แล้วก็บางทีก็จะมีการ create แบบพวกnegative impact ไม่ว่าจะเป็นแบบพวก social impact ต่างๆเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้มันอยู่ที่การที่เรา manage แต่ทีนี้เนี่ยมองว่าการเข้ามาของ data center เนี่ยมันช่วย accelerate ในแง่ของ renewable energy เพราะว่าแน่นอนที่เรามีอยู่เนี่ยแล้วการเข้ามาเนี่ยมันไม่สามารถใช้ได้เพียงพอเพราะฉะนั้นเนี่ยการเข้ามาของ big tech ที่เป็น global เนี่ยมัน create demand ที่มากขึ้นในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็ create supply เหมือนกันนะคะตรงนี้ก็เลยมองว่าเป็นเรื่องที่ดีแต่ถ้าท่านมองในแง่ของพวก affordability ของค่าไฟเนี่ยอันนี้มิวมองว่ามันจะสามารถ achieve ได้ถ้าสมมุติว่าเรามี supply ที่มันไป match กับในส่วนของ demand โดยที่อยู่ในจุดแบบ equilibrium เนาะอันนี้ก็ต้องรอดูต่อไปเพราะเราถ้าในภาคเอกชนเนี่ยมิวมองว่ามีหลากหลายบริษัทใหญ่ๆแล้วก็บริษัทเล็กข้ามชาติหรือว่าไซส์กลางอะไรเงี้ยพร้อมที่จะลงทุนในส่วนนี้อันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่เดี๋ยวเราต้องติดตามกันต่อไปค่ะพี่นิวมีไหมครับครับก็จริงๆเห็นด้วยกับทั้งพี่อ้อแล้วก็ทางมิวเนาะครับก็ผมขอเสริมในมุมของengineering แล้วก็มุมของผู้บริโภคละกันครับก็ในจริงๆแล้วเรื่อง AI มันคงถามว่าทำได้ไหมมันจริงๆแล้วมันอาจจะเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้มากกว่านะครับเข้าใจว่าทุกคนณวันนี้ก็ใช้ AI กันหมดใน E&P industry ก็เช่นกันเรื่อง data foundation เรื่อง AI เป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วอยู่ที่ผมมองว่าเราจะทำยังไงเพื่อบริหารจัดการสิ่งที่จะมาตรงนี้ให้ดีที่สุดมากกว่าครับจริงๆแล้วโหลด data center อาจจะไม่ได้ยากอย่างที่คิดก็ได้เพราะว่าจริงๆแล้ว data center มันออนไลน์ตลอด24ชั่วโมงเนาะโหลดมันอาจจะค่อนข้าง constant ถ้าเกิดเราจัดการบริหารดีๆก็อาจจะสามารถจัดการได้เพียงอาจจะต้องดูให้เหมาะสมว่าจะไปกระจุกตัวอยู่ตรงไหนหรือเปล่าแล้วมันจะไปสร้างdisruption กับ infrastructure ปัจจุบันหรือเปล่าซึ่งถ้าเกิดตรงประเด็นตรงนั้นขึ้นน่ะก็อาจจะต้อง make sure ว่าสิ่งที่เราต้องไปลงทุนเพิ่มเพื่อปลดล็อกเหล่านั้นน่ะไม่ถูกผลักภาระมาที่ผู้บริโภคในปัจจุบันอะไรเงี้ยครับขอบคุณครับครับผมพี่นิวเหมือนส่งให้คำถามต่อไปให้ไปพอดีเลยเราพูดเรื่องการ
พูดถึงการภาระของผู้บริโภคนะครับจริงๆอันนี้เป็นคำถามที่อาจจะถามแทนทุกๆคนที่เหมือนกับเป็นภาคประชาชนเนาะเพราะว่าเราคุยกันเรื่องลงทุนแบบว่าพลังงานสะอาดจะหาพลังงานสะอาดมี data center หรืออะไรเข้ามาเนี่ยแต่ว่าถ้าเรามองว่าdata center อาจจะมองไว้เป็นก้อนหนึ่งนะครับเพราะอันนั้นเขาอาจจะมีการจัดการแล้วก็ลงทุนของเขาเองแต่ว่าเหมือนการลงทุนพลังงานสะอาดและการเปลี่ยนผ่านในประเทศของเราเนี่ยคือเราคุยกันว่ามันต้องทำเนี่ยแล้วแต่ว่าสุดท้ายแล้วอะครับใครที่จะเป็นเหมือนกับคนที่จ่ายเงินในตรงนี้ใช่ในส่วนนี้ค่ะก็ในภาพแรกที่ท่านเลขาได้อนุญาตได้เรียนที่ประชุมนะคะก็คือในเรื่องของราคาพลังงานอาจจะไม่ได้เป็นคำตอบสุดท้ายที่เราจะต้องเราจะการตัดสินใจสุดท้ายนะคะเราต้องมองในเรื่องของความมั่นคงด้วยความยืดหยุ่นด้วยแล้วก็การ security ของ supply ของเราอะค่ะเพราะฉะนั้นนะคะในมุมของการเปลี่ยนผ่านพลังงานเนี่ยก็อย่างที่น้องทางปตทได้ทางน้องมิวได้แชร์ว่ามีการที่จะนำร่อง CCS ตัวนี้ซึ่งเป็นการลดการปล่อยคาร์บอนรูปแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นนะคะการที่เราพัฒนาเทคโนโลยีอะค่ะให้มันมีดีมานด์เกิดขึ้นนะคะการพัฒนาในส่วนนี้ก็จะทำให้ต้นทุนของเทคโนโลยีใหม่ๆที่มาช่วยในการเปลี่ยนผ่านพลังงานนะคะอาจจะถูกลงในอนาคตได้นะคะก็ในส่วนนี้ก็เลยมองว่าไทม์ไลน์ในการที่เราจะเปลี่ยนผ่านนะคะอันนี้ก็จะสามารถช่วยลดผลกระทบที่เป็นข้อกังวลของประชาชนได้อะค่ะเราอาจจะวางช่วงเวลาให้เทคโนโลยีอะค่ะมีการพัฒนาแล้วก็เหมาะสมกับการที่เรานำเทคโนโลยีที่มีต้นทุนสูงเนี่ยเข้ามาใช้อะค่ะครับก็เป็นเรื่องของ right timing เนาะว่าเทคโนโลยีเมื่อมันพร้อมแล้วมันอาจจะมีราคาต้นทุนที่ต่ำลงแล้วก็เหมือนนำมาใช้ในเวลาที่ถูกต้องนะครับครับก็จริงๆเหมือนพี่อ้อเลย right timing right sizing ครับเนาะก็สุดท้ายมันไม่มีใครอาจจะจ่ายมากจ่ายน้อยกว่าใครสุดท้ายทุกคนต้องจ่ายด้วยกันเพียงแต่ว่าจะในบริบทไหน timing เมื่อไหร่อะไรเงี้ยครับสุดท้ายถ้าเราไม่เริ่มเปลี่ยนผ่านวันนี้ราคาที่ต้องจ่ายมันก็คือไปอยู่ที่ลูกหลานเราที่ต้องรับในเรื่องของสิ่งแวดล้อมอยู่ดีครับเพราะนั้นก็อยู่ที่การบริหารจัดการในภาพ long term ครับมันย้อนกลับมาที่สามเหลี่ยมเดิมเรื่อง affordability security sustainability ครับว่าจะหาบาลานซ์ตรงนี้ได้ตรงไหนโดยที่ยังจะ flexible ในการปรับปรุงระบบไปเรื่อยๆไปในอนาคตครับค่ะจริงๆก็คำตอบคล้ายๆกันเนาะคือส่วนตัวมิวเนี่ยตั้งเป้าไว้แล้วว่าคือ renewable เนี่ยคือเป็น end goal ยังไงเราต้อง achieve ให้ได้ถามว่าใครต้องจ่ายก็ตอบเหมือนกันว่าต้องจ่ายทุกคนแต่จ่ายเนี่ยอาจจะจ่ายแบบ at different time and not equally นะคะคือเรามองว่าถ้าเราโฟกัสเรื่อง affordability เราอาจจะได้ค่าไฟที่ถูกในวันนี้แต่สมมุติเรามองในระยะยาวเนี่ยเราสิ่งที่ business หรือว่าประชาชนต้องเจออาจจะเป็นในแง่ของพวก price shock เรื่อง fluctuation ต่างๆแล้วสุดท้าย eventually เราก็ต้องไป face กับราคาพลังงานที่มันสูงขึ้นแต่สมมุติเรามองในแง่ของเราก็ถ้า affordability แล้ว transition ที่เราวางไว้ไม่ดีเนาะแน่นอนอนาคตจะมีค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้นแต่ถ้า2เนี่ยถ้ามาดูในเรื่อง sustainability เนี่ยถ้าเรา delay มันออกไปเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือไงคือgeneration ต่อไปเนี่ยยังไงก็ต้องมาแบกรับในค่าใช้จ่ายในส่วนนี้อยู่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยมิวเลยคิดว่านโยบายพลังงานหรือว่าระบบการจัดการพลังงานที่ดีเนี่ยมันไม่ควรจะแบบว่ามีเป็น single objective เพื่อ serve แบบแค่แบบคนกลุ่มเดียวแต่ว่าการที่เราจะมีการจัดการที่ดีเนี่ยมันควรจะ affordable สำหรับแบบhousehold นะคะแล้วก็รองรับการเติบโตของภาคเศรษฐกิจนะคะแล้วก็ไม่ผลักภาระให้กับรุ่นถัดๆไปนะคะมิวว่าอันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่น่าจะค่อนข้างที่จะ cover ครับผมก็เดี๋ยวขออนุญาตไปคำถามถัดไปเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราใกล้จะหมดเวลาแล้วก็เดี๋ยวเราจะมีสังสรรค์อะไรกันต่อเนาะซึ่งอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอยก็จริงๆอยากชวนคุยไปข้างหน้าครับผมแต่เราพูดปี 2050 กันเยอะมากเลยเพราะเหมือนกับมันเป็นเป้าที่เหมือนกับทาง policy ต่างๆอาจจะตั้งมาเนาะระดับโลกเองแต่ว่าจริงๆไม่อยากให้พักแบบถ้าสมมุติว่าเราพักปี 2050 ไปก่อนแล้วเราพูดถึงปี 2030 อย่างเงี้ยครับจริงๆมันเหลือแค่4 ปีเนี่ยอยากให้พี่ๆแต่ละคนแบบอาจจะเล่ามาแบบของเรื่องที่ต้องทำอย่างหนึ่งครับที่รู้สึกว่าต้องเกิดขึ้นไม่งั้นก็คือแผนตัวการ energy transition ของเราเนี่ยจะแบบว่าไปไม่ถึงเป้าครับผมในมุมมองต่างๆของทางฝั่งตัวบริษัทที่ผลิตพลังงานเองตัวแผนเองแล้วก็ฝั่งที่เป็น private sector เองครับผมอันนี้ก่อนก็ได้ครับก็
ในมุมของบริษัทพลังงานผมว่าสิ่งที่ทางบริษัทพลังงานจะช่วยได้ก็คือในระหว่างที่รอrenewable energy เติมเข้ามาเรื่อยๆครับเราจะทำยังไงให้ทั้งระบบมันยังไปได้เนาะเพราะนั้นสิ่งที่เป็นเป้าหมายหลักก็คือจะต้องพยายามตอบโจทย์demand ที่ทาง policy maker มองมานะครับให้ได้อย่าง stable โดยที่เราจะต้อง control ในมุมหนึ่งเราก็ต้อง control ต้นทุนให้มันอยู่ในจุดที่สามารถ competitive ได้เช่นกันครับเพราะอย่างในก็ต้องเล่านิดนึงว่าจริงๆแล้วมันก็มี challenge มากขึ้นในการผลิตทุกวันนี้จะของง่ายๆเราก็ develop ไปก่อนสิ่งที่เหลือณวันนี้มันก็อาจจะ challenge ขึ้นใช้เงินลงทุนมากขึ้นแต่ว่าเราก็ต้องพยายามที่จะเอาเทคโนโลยี AI ทำมาช่วยให้ efficient ขึ้นทำไงให้เราสามารถ control cost ให้ competitive ขึ้นและยังสามารถจ่ายตอบโจทย์พลังงานให้ประเทศได้อย่าง stable ครับในระหว่างช่วงนี้ครับครับผมโอเคอันนี้คิดว่าถ้ามองในภาคของ business เนี่ยสิ่งที่จำเป็นมากๆในการที่ทำให้ transition มันสำเร็จคือ capital allocation อันนี้ขอเป็นแบบสั้นๆเลยนะเพราะว่าในปี 2030 เนี่ยเราควรจะเห็นการ embed เรื่อง climate and energy consideration เข้าไปใน corporate investment decision แล้วเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย government can create directions energy companies can create supply but the transition only happens when business deploy capital differently ค่ะในมุมมองส่วนตัวนะคะก็มองว่าในอีกปี 2030 เนาะก็มันยังคงอยู่ในเฟสที่เรากำลังสร้างนิเวศของการเปลี่ยนผ่านนะคะคือเรามองว่าการเปลี่ยนผ่านนะคะทั้งในเรื่องของ AI แล้วก็พลังงานทดแทนเนี่ยมันมีหลายภาคส่วนและหลายมิติที่เข้ามาเกี่ยวข้องทั้งในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานนะคะเรื่องของกฎระเบียบที่เกี่ยวข้องมาตรการส่งเสริมรวมไปถึงการสร้างความน่าเชื่อถือของเทคโนโลยีที่จะเข้ามาใหม่ต้นทุนแล้วก็ภาคประชาชนเพราะฉะนั้นนะคะคือสิ่งที่สำคัญนะคือเราจะต้องปูพื้นฐานทุกเรื่องเนี่ยค่ะไปพร้อมๆกันแต่มันจะมีบางเรื่องที่มันอาจจะเสร็จเร็วหรือเสร็จช้าซึ่งในส่วนนี้เราก็มองว่ามันก็ยังอยู่ในโปรเซสที่เราเตรียมความพร้อมแล้วก็บางธุรกิจบางเซกเตอร์ที่เขาพร้อมที่จะต้องทำเลยอย่างเงี้ยค่ะภาครัฐก็สนับสนุนแล้วก็มีมาตรการส่งเสริมเข้าไปช่วยค่ะครับผมขอบคุณทั้ง3ท่านมากครับเลยเป็น2คำถามสุดท้ายของเรานะครับก็อันนี้อยากจะชวนคุยเรื่องนิยามครับผมของคำว่าความมั่นคงทางพลังงานเนาะแล้วก็การเปลี่ยนผ่านด้านพลังงานคือมีอะไรที่พี่ๆรู้สึกว่าเหมือนกับเป็นเรื่องเข้าใจผิดเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วก็อยากเล่าเรื่องนี้ให้ทุกคนฟังไหมครับแบบว่าเป็นในมุมมองของแต่ละคนก็จริงๆคล้ายๆเดิมก็คือจริงๆแล้วการ energy security เหมือนที่ท่านรองท่านเลขากกพ.พูดนะครับก็คืออาจจะไม่ใช่การที่ต้องมีพลังงานอย่างใดอย่างหนึ่งมากที่สุดเพียงแต่ว่าเราต้องมีระบบที่พร้อมที่จะ flexible และรับenergy shock ต่างๆได้ครับและให้พลังงานในราคาที่จับต้องได้ส่วน transition ก็อาจจะไม่ใช่การที่เราจะต้อง switch ทันทีทันใดวันนี้เพราะเราจะต้องไป renewable ครับในอีกส่วนหนึ่งก็อาจจะกลับมามองว่าเราทำอะไรใน infrastructure ปัจจุบันให้ตอบโจทย์ได้ประโยชน์ที่สุดไปด้วยในพร้อมๆกันครับขออนุญาตตอบต่อนะคะอันนี้อาจจะเป็นจากประสบการณ์โดยตรงด้วยเมื่อประมาณอาจจะ5 ปีที่แล้วพอดีได้ไปร่วมงานกับสถาบันการเงินที่หนึ่งคือเราทำassessing Thailand taxonomy ตอนแรกที่ยังเป็น draft อยู่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาจะให้กู้ให้กับบริษัทพลังงานพวกนู้นพวกนี้ได้ไหมคือด้วยความที่เราเป็นคอนซัลท์เนี่ยส่วนตัวนะส่วนตัวมิวเนี่ยจะแนะนำอะไรที่มัน practical แล้วก็ realistic คือการทำ Thailand taxonomy เนี่ยคือมันจะบอกเลยว่าอะไรที่เป็นโคเนี่ยมันต้องตัด 100% เนาะแต่ว่าด้วยความที่แบบว่าแบงค์นั้นเนี่ยมันมีความที่แบบไม่ใช่เอกชนไงเรามองว่าจริงๆการ maintain แบบ national security เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญเพราะฉะนั้นถ้าวันหนึ่งประเทศไทยเกิดเจอช็อคเจออะไรขึ้นมาเนี่ยแล้วถ้าสมมติว่าลมมันใหม่แรงนู่นนั่นมันเก็บไว้ไม่พออะไรอย่างเงี้ยการที่ทั้งประเทศไม่มีไฟฟ้าใช้เนี่ยมันเกิดช็อคไปหลายภาคส่วนเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าคือโคเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่ดีหรอกแต่รู้สึกว่าก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องไปแบบเป็นศูนย์เลยขนาดนั้นการที่เรา practical keep it realistic โดยการที่ยังมีไว้เพื่อเป็น national security เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญค่ะ
ก็ขอบคุณน้องมิวกับบิวนะคะที่ให้มุมมองซึ่งก็เห็นด้วยทั้งหมดเลยแล้วก็จะเสริมนิดนึงว่าจริงๆแล้วอะค่ะเรื่องทั้งการเปลี่ยนผ่านและความมั่นคงด้านพลังงานนะคะมันจะมีจุดหนึ่งที่เราอยากให้เข้าใจตรงกันว่ามันเป็นเรื่องของระยะยาวแล้วก็เราจะต้องมีการเปลี่ยนผ่านซึ่งจะต้องมีการปรับให้มันเข้ากับบริบทของประเทศเมื่อเราในแต่ละสเต็ปอะค่ะเราก็ต้องมาปรับคอนเท็กซ์ให้มันเหมาะสมกับบริบทของคนไทยแล้วก็ซิสเต็มทั้งหมดอะค่ะเพราะฉะนั้นอะมันก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วก็มีการปรับไปสู่จุดที่มันเหมาะสมกับประเทศเราอะค่ะครับผมก็เดี๋ยวเป็นคำถามสุดท้ายนะครับก็จริงๆอยากให้พี่ๆช่วยสรุปครับผมว่าถ้าเป็น key takeaway หนึ่งครับในแต่ละมุมมองของพี่ๆที่อยากให้ครอบครัวฟูลไบรท์ของเราตรงนี้เนาะเดินออกไปแล้วเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องพลังงานมากขึ้นเนี่ยแบบว่าอยากให้ประโยคเนี่ยคืออะไรครับเป็นประโยคสั้นๆก็คีย์เวิร์ดนะคะที่อยากจะฝากเอาไว้ก็คือเรื่องพลังงานนะคะเป็นเรื่องของทุกคนเพราะฉะนั้นนะคะจริงๆเราสามารถมีส่วนร่วมในการที่จะขับเคลื่อนประเทศไทยอะค่ะให้เป็นสังคมคาร์บอนต่ำรวมถึงการรองรับการเติบโตทางด้านเศรษฐกิจดิจิทัลได้นะคะซึ่งเรื่องใกล้ๆตัวเราเช่นการอนุรักษ์พลังงานการประหยัดพลังงานเหล่านี้ค่ะเป็นส่วนช่วยทำให้เป้าหมายของประเทศนะคะบรรลุได้ค่ะก็จะฝากในเรื่องนี้ว่าพลังงานเป็นเรื่องของพวกเราค่ะครับก็ในเรื่อง transition นะครับอาจจะไม่ใช่ว่าเราจะต้องเลือกในวันนี้ว่าแก๊สจะเป็นผู้ชนะหรือว่า renewable จะเป็นผู้ชนะในวันนี้แต่ทางที่เราต้องช่วยกันคิดคือจะทำไงให้ประเทศไทยชนะไปด้วยการดีไซน์ระบบ energy ให้มัน flexible พอสำหรับอนาคตครับสุดท้ายอาจจะฝากไปถึงภาคเอกชนหรือว่า Executive ละกันนะคะที่แบบว่าปัจจุบันอาจจะ obsess กับการทำ report เนาะอยากจะบอกว่า targets change report but investment decision and action change the outcome ค่ะครับผมจริงๆเราขอบคุณพี่ทั้ง3คนมากครับเรามีคำถามเวลาสำหรับคำถามประมาณ 1-2 คำถามนะครับมีใครอยากถามคำถามไหมครับบนฟลอร์เพื่อถามพี่ๆทั้ง3คนได้ก็จริงๆถ้าไม่มีไม่เป็นไรเพราะจริงๆเราก็เกินเวลาแล้วก็ขอบคุณมากนะครับทางดร.จริยานะครับทางคุณอัชวินแล้วก็พี่มิวณัฐธิดานะครับก็ครอบครัวฟูลไบรท์ของเรานะครับวันนี้มาแลกเปลี่ยนกันนะครับก็อย่างหนึ่งที่เราได้เห็นเลยก็คือจริงๆแล้วครับเรื่องความมั่นคงทางด้านพลังงานเนาะแล้วก็การเปลี่ยนผ่านเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่เราอาจจะเหมือนกับทำคนเดียวได้นะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยภาคส่วนแต่ละคนเนี่ยก็เหมือนกับต้องร่วมมือการผลักดันในเรื่องของตัวเองนะครับรวมถึงจริงๆแล้วนะครับคนที่อาจจะรู้สึกว่าเรื่องพลังงานไกลตัวเนาะจริงๆแล้วก็คืออย่างที่พี่อ้อบอกเลยว่าพลังงานเนี่ยเป็นเรื่องของทุกคนเพราะสุดท้ายแล้วเราก็คือคนหนึ่งที่จ่ายค่าไฟนะครับแล้วก็เติมน้ำมันเติมก๊าซหรืออะไรในทุกๆวันก็ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณทางฟูลไบรท์นะครับแล้วก็ทุกๆคนด้วยครับขอบคุณครับครับขอบพระคุณพี่ไบร์ทครับพี่อ้อพี่นิวแล้วก็พี่มิวด้วยนะครับสำหรับการแลกเปลี่ยนมุมมองที่น่าสนใจแล้วก็หลากหลายเลยเกี่ยวกับอนาคตของพลังงานของประเทศไทยนะครับขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งให้กับวิทยากรทุกท่านครับขอบพระคุณมากเลยนะครับและนี่คือช่วงสุดท้ายของกำหนดการอย่างเป็นทางการในวันนี้แล้วนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่มาร่วมงาน Fulbright Dialogue ในวันนี้สำหรับท่านนะครับที่จะเข้าร่วมงาน Fulbright Alumni Reception ต่อไปเนี่ยงานเลี้ยงจะเริ่มประมาณ 18:15 นาทีนะครับด้านหน้าห้องวิเทศสโมสรนี้นะครับส่วนท่านที่สะดวกเข้าร่วมเฉพาะช่วงกิจกรรมหลักนี้นะครับทางทีมผู้จัดก็ขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับที่มาร่วมงานในวันนี้และขอให้เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพขอบคุณครับWe find our purpose and embrace